สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับตามกันต่อฮะประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาคุณผู้ชมครับก็มีเรื่องให้เราร้อนใจร้อนระอุกันทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดฮะมีกรณีของชาวกัมพูชานะครับที่ทางฝั่งกัมพูชาอ้างว่ามาเสียชีวิตเพราะว่าไปเหยียบทุ่นระเบิดที่เราเป็นคนวางเป็นคนฝังแต่ผู้เชี่ยวชาญทางทหารของฝั่งไทยไปดูคลิปแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาสภาพของศพของชาวกัมพูชานั้นไม่น่าจะมาจากทุ่นระเบิดครับแต่มาจากการที่เขาไปตกไปในหลุมขวากครับคุณผู้ชมไม่ใช่ทุ่นระเบิดของเราแน่นอนมาบิดเบือนโยนบาปให้กับเรานี่คือหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งเมื่อมีภาพทหารกัมพูชานะครับปีนบันไดลิงครับแบกสไนเปอร์แบกปืนสไนเปอร์ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงข่มเราฮะอันนี้เราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต้องเตรียมตัวอย่างใกล้ชิดนะคุณผู้ชมครับปีนมาอย่างนี้ล่ะครับส่งกำลังบำรุงบนเนินยุทธศาสตร์745ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่ฝั่งไทยยังไม่สามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะฮะอันนี้เราต้องกังวลนะครับต้องไม่ประมาทนะครับคุณผู้ชมอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมฮุนมาเนตท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกมาโต้เสียงแข็งบอกว่าที่ตนได้ไปเรียนที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้มาจากโควต้าของกองทัพไทยนะฮะจนอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งทนไม่ไหวครับออกมาโต้กลับโพสต์จัดหนักจัดเต็มนะฮะเดี๋ยวโพสต์ของอาจารย์จะมาอ่านให้ฟังนะครับโอ้โหใช้คำแรงจริงๆก็ทนไม่ไหวครับพอตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทยเมื่อวานนี้ในรายการเราบอกเฮ้ยมันมีความเคลื่อนไหวทางด้านของชายแดนไทยกัมพูชาเหมือนกับว่ายังไม่ปิดด่านหรือเปล่าหรือว่าแอบปิดด่านนะแต่แอบมีการเคลื่อนนะของคนระหว่างไทยกับกัมพูชานี่ทางด้านของทหารฮะไลฟ์ให้เห็นเลยครับ24 ชั่วโมงครับบริเวณด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วให้เห็นกันไปจัดๆไปเลยนะฮะบอกว่านี่ปิดด่านไม่ได้เปิดด่านไม่มีใครแอบไปเปิดด่านแต่ยังได้วันนี้คุณผู้ชมครับบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าเรามีคลิปเยอะมากไล่เรียงกันทีละประเด็นเอาให้ชัดนะครับและฟังคำวิเคราะห์จากอาจารย์สองท่านซึ่งอาจารย์สองท่านนี้ผมบอกนะฮะวิเคราะห์นี่ต้องฟังเลยนะครับมันแน่นอนพลาดไม่ได้นะครับท่านแรกก่อนเลยนะฮะเพิ่งมารายการเป็นครั้งแรกนะครับให้เกียรติกับรายการนะครับอาจารย์ประจำศูนย์กฎหมายระหว่างประเทศคณะนิติศาสตร์กฎหมายระหว่างประเทศนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนภัทรชาตินักรบครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับคณะวารสารศาสตร์และการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์โก้หรืออาจารย์วรนัยวณิชกะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเริ่มต้นกันก่อนเลยนะฮะประเด็นแรกก่อนเลยครับเขาบอกว่าเราวางทุ่นระเบิดอาจารย์ด้วยคำเคารพนะฮะเราพูดมาตลอดเนาะทุ่นระเบิดมันไม่ใช่เราวางไอ้คนวางคือกัมพูชามันเป็นตั้งแต่แรกๆแล้วเป็นทุ่นระเบิดใหม่ด้วย PMN2 ใช่ไหมฮะปรากฏว่าคุณผู้ชมครับมีชาวเขมรไปตกหลุมไปเหยียบหลุมขวากครับคุณผู้ชมครับแล้วเสียชีวิตขึ้นมาแต่กลายเป็นว่ากัมพูชาโยนบาปให้เราบอกว่าเราวางทุ่นระเบิดสถานการณ์ความขัดแย้งและสงครามจิตวิทยาระหว่างไทยกับกัมพูชายังคงทวีความรุนแรงเพิ่มยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ครั้งนี้กันก่อนครับจวนตะน้องไอ้ประตูน้องปนไดกอดรถมาเนี่ยรถมาแทรกกับลงดูนั่งแบบเพลียมว่ามาลืมไม่นาเกมาเมื่อตู้ซับเลยตู้ตะน้องได้มาผมต้องเรียนนี้ก่อนนะครับเป็นเรื่องน่าเศร้านะฮะที่ชาวบ้านกัมพูชานะครับจะต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้นะฮะแต่การเสียชีวิตของชาวบ้านกัมพูชาคนนี้ด้วยความเคารพนะครับกลับกลายเป็นถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือเปล่าในการโยนบาปให้กับประเทศไทยคือเขาอ้างว่าเสียชีวิตจากการเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ป่าซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนะอยู่ในป่าลึกเข้าไปในดินแดนของกัมพูชาไม่ได้อยู่ติดบริเวณชายแดนไทยเลยแม้แต่น้อยนะครับแต่สิ่งที่น่าตกใจและสร้างความไม่พอใจให้กับฝั่งไทยเป็นอย่างมากคือมีชาวกัมพูชานำคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลแล้วที่เราเบลอดำๆนี่คือโทษด้วยความเคารพนะครับ
ก็คือศพครับคุณผู้ชม พอเขาโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็กล่าวหาไทยเลยโยนความผิดให้กับทหารไทย บอกว่าเราเป็นคนลักลอบเข้าไปวางทุ่นระเบิดจนทำให้ชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยที่เข้าไปทำมาหากินเนี่ยต้องมาเหยียบระเบิดจนเสียชีวิตครับไปดูฮะการกล่าวหาครั้งนี้ครับខ្លាំងណាស់សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយ share ឲ្យបងៗរយៈកងទ័ពយើងបានឃើញផងគឺពួកអត្តហ៊ានចៅសៀមវាដើរដាក់បង្កប់ក្របបែកចាតាមបណ្ដោយព្រំដែនកម្ពុជាយើងណាគ្រប់តំបន់ទាំងអស់តែម្ដងបងប្អូនចាវីដេអូនេះគឺបានមកពីទាហានសៀមវាបង្ហោះកាលពីថ្ងៃទី29 ខែ 5 2026បងប្អូនណាចាអញ្ចឹងសូមជួយ share ទាំងអស់គ្នាឲ្យបងៗរយៈកងទ័ពពូរយៈកងទ័ពបានប្រយ័ត្នប្រយែងខ្លួនផងចាអរគុណច្រើនបងប្អូនด้วยความเคารพนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นชาติไหนอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นน่าเศร้าเนาะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับแต่กับการที่เอาศพคนนี้แล้วมาใช้เป็นเครื่องมือในการโยนบาปให้กับเรามันเป็นเหตุการณ์ที่ฝั่งกัมพูชาเข้าใจผิดหรือไม่เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านทหารไทยพิจารณาจากสภาพศพในคลิปแล้วนะครับกลับพบข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าบาดแผลและลักษณะการเสียชีวิตนั้นไม่น่าจะเกิดจากการเหยียบทุ่นระเบิดตามที่กล่าวอ้างแต่อาจจะนะเกิดจากการเหยียบหลุมขวากหรือกับดักที่ทางกัมพูชาเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาเองอาจารย์ธนพัฒน์ขอเนี่ยมาที่อาจารย์ก่อนเลยนะครับไอ้แบบนี้มันจะทำให้สถานการณ์มันบานปลายลุกลามมากไปกว่านี้หรือเปล่าครับเพราะมันมีชาวบ้านเสียชีวิตแล้วเอาตรงนี้มาขยายผลต่ออาจารย์เริ่มแบบนี้ก่อนนะครับว่าเราอันแรกสุดที่เราต้องพิจารณาก่อนว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณที่เป็นอธิปไตยของประเทศไหนนะครับซึ่งดูจากลักษณะเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเกิดขึ้นในบริเวณที่เป็นอธิปไตยฝั่งกัมพูชาใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคำถามแรกตั้งก่อนได้เลยว่าถ้ามันเป็นดินแดนกัมพูชาเนี่ยประเทศไทยเราไม่เข้าไปอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำของฝ่ายไทยนะครับประการที่2ก็คือว่าถ้าสมมติว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเห็นว่ามันเป็นทุ่นระเบิดจริงมันจะไม่มีทุ่นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านจะไม่กล้าเข้าไปยืนใกล้ขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่2นะครับอันนี้เราพิจารณาจากสภาพการที่มันเกิดขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปบริเวณดังกล่าวเนี่ยชาวบ้านที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดสมมติว่าเป็นทุ่นระเบิดจริงถ้าเป็นอย่างนั้นจริงถ้าเป็นทุ่นระเบิดจริงนะครับซึ่งทีนี้พอมาประเด็นที่3เนี่ยพอมันมีการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับจากสภาพต่างๆที่พบเนี่ยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากทุ่นระเบิดเนี่ยมันก็มีมิติอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับที่เราอาจจะต้องมีการชี้แจงให้ชัดเจนอันนี้เราหมายถึงว่าฝ่ายไทยเราอาจจะพูดก่อนเลยก็ได้ครับบอกว่าบริเวณดังกล่าวที่เกิดขึ้นเราไม่ได้ทำแล้วมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่ระบุได้ชัดเจนว่าการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นจากฝ่ายไทยอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยเราไม่ได้วางทุ่นระเบิดอยู่แล้วครับเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นภาคีอนุสัญญาออตโตวาซึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราได้มีการยื่นประเด็นนี้นะครับต่อทางที่ประชุมของรัฐภาคีอนุสัญญาออตโตวาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเรามีการพูดถึงว่าให้ทางคณะกรรมการเนี่ยลงมาพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบมีคณะกรรมการ AOT ต่างๆจริงๆตรงนี้เราอาจจะใช้กรรมการตรงนี้ที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้นะครับเพื่อที่จะได้หักล้างจากสิ่งที่กัมพูชาพยายามที่จะกล่าวอ้างครับผมแล้วมันมีโอกาสจะบานปลายไหมฝั่งกัมพูชาแน่นอนแหละฝั่งเราพยายามที่จะตอบโต้แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ฝั่งกัมพูชาเองคือเขาเอา sentiment หรือ emotion หรือความรู้สึกโกรธว่านี่ไงเฮ้ยไทยทำเรามันจะบานปลายไหมอาจารย์ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเราอาจจะต้องสื่อสารเรื่องนี้อย่างระมัดระวังมากๆหมายถึงว่าสมมุติว่ามันมีกรณีเกิดขึ้นเนี่ยอันแรกสุดเนี่ยทุกคนเห็นภาพตรงกันหมดครับว่ากรณีของชาวบ้านคือจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวกัมพูชาไม่ควรจะต้องตกเป็นเหยื่อของการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งคือของกัมพูชาที่ได้มีการดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกสุดที่เราจะต้องดำเนินการก่อนโอเคเราแสดงความเสียใจได้จากการที่มีชาวบ้านกัมพูชาเสียชีวิตแล้วเราก็ยืนยันข้อเท็จจริงไปว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากฝ่ายประเทศไทยนะครับแล้วก็ดำเนินการชี้แจงข้อมูลไปเพื่อที่จะไม่ให้บรรยากาศตรงนี้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นในการที่จะดำเนินการครับนั่นหมายความว่าแอคชั่นของฝั่งเราต้องเร็วถูกต้องและต้องชัดเจนถูกต้องครับว่าไม่ใช่เป็นทุ่นระเบิดจากเราใช่ครับโอเคอาจารย์โก้มองในประเด็นนี้ยังไงครับว่า2ประเด็นการสื่อสารก่อนผมว่าการห้อยโหนซากศพของเพื่อนร่วมชาติเพื่อที่จะสร้าง engagement หรือเพื่อจะมีจุดประสงค์ทางการเมืองเป็นเรื่องที่น่าละอายอย่างมากในสิ่งที่เขาทำนะครับประเด็นที่2ก็คือถ้ามันเป็นทุ่นระเบิดมันไม่ใช่ทุ่นระเบิดของกองทัพไทยอยู่แล้วเพราะว่ากองทัพไทยไม่มีทุ่นระเบิดเพราะว่ามันผิดกฎหมายสากลมันผิดสัญญาออตตาวาซึ่งเราร่วมอยู่ด้วยและอาวุธของกองทัพไทยนั้นเราซื้อจากชาติตะวันตกซึ่งเขาก็ไม่มีทุ่นระเบิดขายให้กับเราอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนร่วมสัญญาออตตาวาอะคอร์ดหมดแต่หลักฐานความเป็นจริงก็คือที่ผ่านมาในการขัดแย้งครั้งนี้ฝั่งที่มีทุ่นระเบิดวางทุ่นระเบิดและทำให้ทุ่นระเบิดนั้นระเบิดใส่ทหารไทยเป็นศพ
แข้งขาดขาขาดเป็นทางฝั่งกัมพูชาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นจริงด้วยหลักฐานแล้ว สิ่งที่คลิปเมื่อกี้ทั้งคลิปพูดออกมานั้นก็คือโกหกทั้งเพ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะพอดีเจ้าจอร์จออกไปก่อนฮะ คือนี่คือไส้ศึกกัมพูชาใช่ไหมผสมมา ไม่รู้นี่ถอนดีกว่าขอไป นี่คือไส้ศึกผสม ไปก่อนไปโอเค อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมด้วยความเคารพกลับมาซีรีส์นิดนึงเผอิญทางทีมงานเราได้เห็นภาพนะของสภาพของศพด้วยความเคารพชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับถ้าลักษณะของการวางทุ่นระเบิดและเหยียบทุ่นระเบิดจริงๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่นทหารไทยของเราที่ต้องเสียขาหลายขาจากการเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ยคือมักจะเป็นความรุนแรงที่แน่นอนอะถ้าเหยียบปุ๊บขาขาดเหยียบขาขาดถูกต้องไหมครับบางท่านถึงชีวิตแต่ถ้าดูจากลักษณะตรงนี้คือดูแลลักษณะอาจจะยังมีข้อสงสัยที่ทางทหารไทยถึงบอกไงครับว่ามันสงสัยตกลงมันใช่ทุ่นระเบิดหรือไม่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสื่อสารออกไปเพื่อให้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทุ่นระเบิดของฝั่งไทยถูกต้องครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนะครับคุณผู้ชมครับเอาละนี่คือเรื่องแรกนะครับคุณผู้ชมผมขอไปเรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของปะทะคารมระหว่างทหารเขมรทหารกัมพูชา20 นายเลยนะครับบุกขวางทางทหารไทยที่กำลังสร้างรั้วกั้นรั้วกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้อย่างที่บอกหลายจุดกำลังน่าจับตามากเลยนะครับคลิปเหตุการณ์มี 2-3 คลิปนะฮะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์เดี๋ยวให้ดูกันต่อเนื่องสังเกตดีๆนะครับว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นชนวนเปิดศึกรอบ3หรือไม่อาจารย์ทั้งสองท่านกับคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันนั้นคลิปแรกอธิบายกันก่อนคลิปแรกนี้นะครับเป็นทหารกัมพูชากว่า 20 นายนะครับพยายามที่จะบุกเข้ามาประชิดตัวและขัดขวางการทำงานของทหารไทยที่กำลังกางแนวรั้วลวดหนามเป็นรั้วลวดหนามหีบเพลงนะฮะเพื่อป้องกันแนวพรมแดนระหว่างช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมครับนี่ฮะเข้ามาแบบนี้ฮะโดยทหารกัมพูชาบางนายมีการถือมีดพกเห็นไหมครับเนี่ยฮะซ้ายมือเนี่ยฮะถือมีดพกแบบนี้พยายามที่จะเคลียร์รั้วลวดหนามของเราเนี่ยนะครับเคลียร์แล้วก็พูดจาสั่งการเยาะเย้ยนะครับทำนองบอกว่าจะวางก็วางไปเดี๋ยวมาเก็บเองทำนองนั้นนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์เต็มๆครับกัมพูชานะมีนั้นแล้วก็เป็นการทำไทยเนี่ยมาก็cho camera đây không to đấy นี่คือคลิปแรกนะครับคุณผู้ชมครับไปคลิปต่อเนื่องกันเลยนะครับเพราะหลังจากที่เราวางรั้วลวดหนามเรียบร้อยแล้วนะครับกั้นเขตแดนปั๊บปรากฏว่าวันนี้เองนะครับตอนบ่าย2 โมงกว่าฮะล่าสุดนะเพิ่งประมาณชั่วโมงกว่าที่แล้วคุณเล็กวาสนานานุ่มโพสต์คลิปที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณช่องบกเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชากำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันอย่างแรงหนักด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะทหารเขมรไม่ยอมให้ทหารไทยเนี่ยวางแนวลวดหนามครับและพี่เล็กวาสนานะครับก็ยังใส่แคปชั่นตั้งคำถามดังๆว่าทำไมทหารไทยต้องมาอดทนกับอะไรแบบนี้ด้วยชมคลิปเต็มๆครับมาเลยคุณอยู่ของผมได้แค่เธอมาเลยอย่าเข้ามาเขาเสียมาได้แค่เธอมาได้แค่เธอมาเลยมือเดี๋ยวจะเธอแล้วแฮนมาใครยังเพียงใครยังมาใครเพียงใครยังไม่คลาดใครยังมาคลาดมายึดกันช่วยกันหน่อยอะไรก็มาช่วยทำมาเธอกันอะไรปลาซันน่ะปลาซันน่ะเขาทำในเขตของคุณเขาทำในเขตของเราคุณก็อยู่เขตของคุณบอกปลาไปชอบให้อัดเพื่อแต่ไหนชอบซันได้ไม่บ้างมันงานแล้วไงเราหมดแล้วได้กาแฟเราใจก็ได้ไม่เอาเมียมาช่วยใครดิเป็นใจยันหวังเราใส่จะไม่ก็ไม่เพื่อใครเต็กไม่กาแฟได้ไม่ใครเยสไรจะไม่ก็ใส่
แล้วก็ทำไปดิ เอาดิอัดเธอดิเรือจริงอัดเธอดิอัดเธอดิมาทัดดิเอเริ่มทัดดิอัดเมนเธอดิ อันนี้สดร้อนๆนะครับคุณผู้ชมครับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณเช้านี้เองนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะฮะ ครับ เพราะถึงขนาดเข้ามาแล้วก็มาประชิดตัวกระชากหยุดแต่ฝั่งเราก็ไม่หยุดนะคุณจะลากก็ลากไปเราก็จะทำแต่เขาบอกว่าเราอยู่ในอธิปไตยอยู่ในดินแดนของเขาใช่ไหมให้เขาพูดคำหนึ่งบอกว่าให้ถอยออกไปจากเขมรถอยออกไปจากเขมรนี่คือจุดที่อาจจะเป็นจุดพลิกผันหรือเปล่ามันเป็นจุดเดือดใช่แล้วหรือไม่คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอาจารย์ทั้งสองท่านวิเคราะห์ในประเด็นนี้นะครับรวมถึงมีพระด้วยพระมาโอดครวญพระกัมพูชามาโอดครวญบอกเฮ้ยโอ้โหไทยล้อมลวดหนามแบบเนี้ยล้อมกินเข้าไปครึ่งภูเขาของดินแดนของกัมพูชาแล้วเอ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากกลับมาต่อนะครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์โก้นะครับและอาจารย์ธนพัฒน์นะฮะคุณผู้ชมครับคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดไปนะฮะนี่น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุดสำหรับวันนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทีมงานเปิดคลิปพังๆคลอๆไปเดี๋ยวผมจะเล่าเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับมันเป็นคลิปที่ทำให้คุณผู้ชมตอนนี้ที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสงสารทหารไทยอาจารย์ธนพัฒน์อาจารย์โก้สงสารทหารไทยว่าเมื่อไหร่เราจะแบบแข็งแล้วก็ให้ปล่อยให้เขาข่มอย่างนี้กับเราได้ตลอดนี้ไปถึงขนาดไหนไม่ไหวแล้วหมายถึงคนดูเองก็ไม่ไหวนะฮะบอกเฮ้ยอย่างนี้มันเกินไปหรือเปล่าไอ้ตรงนี้แหละฮะอาจารย์ครับมันใกล้จุดเดือดแล้วหรือเปล่าข้อที่1ข้อที่2แล้วทหารไทยของเราเขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกนานแค่ไหนอาจารย์ธนพัฒน์ดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราดูจากภาพในคลิปนะครับจะเห็นว่ากัมพูชาก็พยายามพูดพยายามมีการไล่มีการผลักนะครับแต่ไทยเราก็ทำต่อครับก็คือมีการกั้นในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับก็อันนี้ผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางผู้มีอำนาจอาจจะต้องมาเริ่มพิจารณาแล้วครับว่าเราจะปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไปถึงเมื่อไหร่หรือว่าเราจะมีมาตรการที่จะออกมาที่มันอาจจะมีขั้นตอนที่มันชัดเจนมากกว่านี้ไหมหรือว่าเราจะดำเนินการอะไรต่อเพราะว่าถ้ามันมีการกระทำลักษณะแบบนี้เขาก็จะทางกัมพูชาเขาก็จะมาเหมือนขัดขวางในเรื่องของการที่เราไปวางลวดหนามหรือว่าไปการทำรั้วในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับที่เราก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นมันจะได้ช่วยลดระดับนะครับเรื่องของความขัดแย้งไม่ให้มันบานปลายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าด่านต่างๆเนี่ยก็ปิดหมดแล้วนะครับตรงบริเวณดังกล่าวมันก็ดีขึ้นนะครับหมายความว่ามันก็ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในบริเวณนั้นแต่ตรงนี้มันกลายเป็นว่าพื้นที่ที่มันมีเหมือนกับว่าทหารเกิดการปะทะกันตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้เรื่อยๆผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงทหารที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนเหมือนกันครับมีโอกาสที่อาจจะแบบ
นิดเดียวน้ำพึ่งหยดเดียวหลุดปุ๊บนี่ไป คื กัน ออันเนี้ยต้องระวังมากๆครับในการที่จะดำเนินการ ผมว่ามันอาจจะต้องคุยระดับไม่แน่ใจระดับแม่ทัพระดับนะครับแม่ทัพภาคที่มีการเริ่มพูดคุยกันหรือยังว่าเราจะดำเนินการแบบไหนอย่างน้อยที่สุดเราต้องปกป้องทหารที่ลงไปในพื้นที่นะครับบริเวณดังกล่าวเพราะเข้าใจว่ามันมีทั้งความเครียดนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องของการที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยต้องใช้คำแบบนี้ว่าประเทศไทยเราดำเนินการเชิงรับมาตลอดแล้วเราก็ระวังในทุกการกระทำอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็อาจจะเป็นประเด็นเหมือนกันว่าเราอาจจะต้องขยับจากเกมรับเนี่ยไปเป็นรุกได้แล้วหรือไม่ครับ อันนี้คือเขายั่วยุเราชัดเจนเลยใช่ไหมอาจารย์ อันนี้ก็ชัดเจนครับว่ามีการยั่วยุมีการผลักดันนะครับมีการที่บอกว่าให้ออกไปจากดินแดนนะครับของเขาซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่เขามีการพูดในบริเวณนี้ส่วนไทยแล้วก็ดีครับเราไม่ตอบโต้เขาเลยครับถ้าดูจากคลิปเนี่ยถ้าสมมติคลิปนี้ถูกหยิบยกขึ้นไปในเวทีนานาชาติในอนาคตนะครับว่าเราอาจจะมีประเด็นอะไรที่เป็นพยานหลักฐาน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในหลักฐานที่ดีมากๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชายั่วยุประเทศไทยครับถ้าอย่างนี้ก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์โก้ไอการยั่วยุแบบนี้คือเขาหวังผลอะไรอาจารย์ในมุมของอาจารย์ธนพัฒน์มองว่าเขาหวังผล ผมมอง เขายั่วให้เราหลุดไหมเขายั่วให้เราที่เริ่มไหมเริ่มก่อนเพื่อเขาจะมีความชอบธรรมใช่ไหม ใช่ครับผมคิดว่าเขาอยากจะให้ประเทศไทยดำเนินการที่มีความรุนแรง แล้วเขาก็อาจจะมีการอัดคลิปนะครับแล้วก็ถ่ายกลับไปเพราะตอนนี้ถ้าจะดูจากภาพในคลิปเนี่ยกัมพูชาใช้อะไรไม่ได้เลยเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์กับฝ่ายเขามันทำให้เขาเสียหายด้วยซ้ำแต่ถ้าสมมติว่ามันมีการกระทำกลับไปที่ฝ่ายไทยเนี่ยจากไทยไปกัมพูชาบ้างเนี่ยกัมพูชาเขาจะหยิบขึ้นมาอาจจะตัดตอนบางส่วนก็ได้ไปอ้างแต่ไทยไม่ทำอะไรเลยครับ ถ้ามุมของอาจารย์ธนพัฒน์อาจารย์โก้มองว่าอันนี้คือไทยต้องบอกก่อนนะแบบเราเห็นใจพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่เป็นทหารไทยที่อยู่ตรงนั้นนะฮะครับคือทอทานอดทนเราก็ต้องท่องมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับทอทานอดทนแต่ถ้าจะเข้าใจสถานการณ์ก็คือกองทัพเขามี rules of engagement ขั้นตอนการปฏิบัติการโต้ตอบนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นนั้นมันไม่ใช่ rules of engagement ที่จะไปโต้ตอบด้วยความรุนแรงและอย่างที่อาจารย์พูดนี่คือวิธีที่เขายั่วยุเพื่อที่จะให้เรานั้นโมโหหลุดจนกระทั่งโต้ตอบอย่างรุนแรงแล้วเขาก็จะใช้สิ่งนี้ไปเป็นคอนเทนต์ในเวทีโลกอย่าลืมนะครับเราสามารถรบชนะในสนามรบของการใช้ปืนแต่เราก็จะต้องรบชนะบนเวทีโลกด้วยแต่ทีนี้เราก็จะต้องอันนี้ผมอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับผมเข้าใจความรู้สึกมันโมโหเราร้อนเราโมโหเรารู้สึกว่าปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงแต่เราก็จะต้องเข้าใจบทบาทของกองทัพของเราด้วยเราก็จะต้องเข้าใจ rules of engagement ด้วยแล้วเราก็จะต้องเข้าใจว่าจุดประสงค์ปลายทางแล้วเราต้องการที่จะชนะไม่ใช่แค่สนามรบแต่สนามการเมืองสนามเวทีโลกเพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่สะสมความชอบธรรมอย่าปล่อยให้เขายั่วอย่าไปหลุดตามเขาเพราะว่าถ้าหลุดทีเดียวนะเขาจะหยิบมาใช้เป็นอาวุธทันทีอย่าลืมนะครับ2 ครั้งที่แล้วที่เรารบกันเขาเริ่มก่อนเขายิงเราก่อนเรามีความชอบธรรมที่จะโต้ตอบกลับโลกทั้งโลกเข้าใจสิ่งนี้แต่ถ้าเราเผลอไปยิงก่อนปุ๊บด้วยความตั้งใจหรือบังเอิญก็แล้วแต่นั่นคืออาวุธของเขาแต่ทีนี้อยากจะเสริมอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเราอยากจะเข้าใจชายแดนเราต้องเข้าใจเมืองหลวงนั่นคือพนมเปญเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมฐานกัมพูชาทำแบบนี้นี่คือการสื่อสารแต่ไม่ใช่การสื่อสารมาถึงคนไทยหรือประเทศไทยแต่เป็นการสื่อสารถึงคนกัมพูชาด้วยกันเองเราต้องเข้าใจว่าณตอนนี้ตระกูลฮุนเซนมีอยู่2ศัตรูสำคัญสุดไม่ใช่ประเทศไทยสมรังสีศัตรูคนหนึ่งนะครับตอนนี้ลี้ภัยอยู่ซึ่งลี้ภัยซึ่งเป็นฝ่ายค้านอิสระอยู่ซึ่งโจมตีทุกวันและก็โจมตีฮุนเซนอย่างเราโจมตีฮุนเซนนั่นแหละนั่นก็คืออำนาจเบ็ดเสร็จเผด็จการสืบทอดอำนาจตระกูลละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นสแกมเมอร์ทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาพังแล้วก็ทำให้มีปัญหากับประเทศไทยไปรบกับทหารไทยสมรังสีอยากจะให้เจรจาสันติภาพมากกว่าก็คือโจมตีต่างๆนานาอยู่ตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันแต่สมรังสีนั้นเขาโปรตะวันตกเขาโปรอเมริกันศัตรูอีกฝั่งหนึ่งก็คือพรรคฟุนซินเป็กนะครับซึ่งเป็นพรรคกษัตริย์นิยมของกัมพูชาซึ่งผู้นำประธานก็คือนรดมจักรวรรดิลูกชายนรดมรณฤทธิ์ซึ่งก็เป็นลูกชายนรดมศรีอนุก็สืบทอดกันมาพรรคนี้ก็เป็นศัตรูสำคัญเหมือนกันพรรคนี้จะไม่พูดอะไรมากแต่พรรคนี้กษัตริย์นิยมเขามีจีนแบ็กอัพอยู่ข้างหลังบทบาทของจีนก็คืออันนี้ต้องขออนุญาตนะครับผมไปนั่งคุยกับนักการทูตคนหนึ่งมาแต่ขออนุญาตไม่บอกว่ามาจากประเทศไหนเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาแต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าจีนเนี่ยจริงๆแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเอาฮุนเซนออกเอาฮุนมาเน็ตออกเอาตัว
นรดมจักรวรรดิขึ้นมาแทนแต่มันแล้วแต่จังหวะและเวลา เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยฮุนเซนเนี่ยกุมอำนาจกองทัพอยู่และสำคัญยิ่งไปกว่านั้นยังกุมกองทัพ BHQ กองกำลังส่วนตัวของเขาเพราะฉะนั้นจะทำอะไรตอนนี้สงครามกลางเมืองเกิดขึ้นได้ง่ายอย่างมากนั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการเพราะฉะนั้นมันจังหวะและเวลาแต่บริบทก็คือทางฝั่งหนึ่งมีสมรังสีกับอเมริกาทางฝั่งหนึ่งมีนรดมจักรวรรดิกับจีนก็ยังเล่นกับฮุนเซนอยู่เพราะว่าณตอนนี้ยังขยับไม่ได้ทีนี้ฮุนเซนถ้าคุณเป็นฮุนเซนคุณเป็นฮุนมาเน็ตเนี่ยคุณจะเอาหลังไปพิงที่ไหนคุณก็จะต้องหากำแพงที่เป็นประชาชนของตัวเองเพื่อที่จะพิงแต่ทีนี้ประชาชนของตัวเองบริบทคืออะไรหนึ่งเศรษฐกิจแย่น้ำมันวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างวิกฤตอะไรก็ไม่ดีไปหมดและล่าสุดรบกับไทยก็แพ้อีกเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอาคนกัมพูชาเป็นกำแพงพิงให้คุณสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คืออย่างนี้แหละยุท้าทายเยาะเย้ยหยันเพื่อส่งเมสเซจกับคนกัมพูชาว่าเราไม่ได้แพ้นะเราไม่ได้ยอมนะเรายังท้าทายประเทศไทยเรายังเยาะเย้ยเรายังเย้ยหยันเรายังพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะรบเพราะฉะนั้นปลุกระดมอารมณ์ความรักชาติของชาวกัมพูชาขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนสิ่งนี้และมันก็กลายเป็นการสนับสนุนตระกูลฮุนมาเน็ตและฮุนเซนไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นนี่คือยุทธศาสตร์การสื่อสารซึ่งอ้อมโลกมาที่เดียวนั่นก็คือรักษาอำนาจของตระกูลฮุนไว้โดยใช้สถานการณ์ชายแดนชาตินิยมถ้ามองอย่างนี้แล้วอาจารย์ธนพัฒน์จะเสริมในประเด็นน่าสนใจนะผมว่าประเด็นนี้คือเรื่องชาตินิยมซึ่งจริงๆกัมพูชาทำอย่างนี้ไม่ตั้งแต่ต้นนะครับคือเขาทำมาตั้งแต่ตอนที่เขารู้สึกว่าคะแนนนิยมในชาติเขาเริ่มตกต่ำนะครับคนเริ่มประท้วงการมีอยู่ของรัฐบาลณปัจจุบันเพราะฉะนั้นในการที่เขาจะดำเนินการได้เขาต้องหาศัตรูที่เป็นศัตรูจากภายนอกซึ่งตัวเลือกมีไม่ได้เยอะมากหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดคือประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่มันเกิดขึ้นตอนแรกนะครับทีนี้ขออนุญาตเสริมตรงนี้ประเด็นตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเราอาจจะยังไม่สามารถทำอะไรได้มากถ้าพิจารณาจากสถานการณ์ณปัจจุบันจากข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆที่เขามีอยู่ใช่ไหมครับเราก็อาจจะไม่สามารถรู้สึกว่ายังไม่อยากตอบโต้เข้าไปในลักษณะที่มันอาจจะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งขึ้นไปนะครับอันนึงที่เราทำได้ซึ่งเราก็ทำมาตลอดแต่ว่าพอทำไปคนก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่แต่จริงๆมันจะมีประโยชน์คือการเถียงด้วยกระดาษคือเราต้องประท้วงต่อไปเรื่อยๆอันนี้จริงๆมันจะเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆนะครับเวลาที่ประเทศไทยทุกครั้งนะครับสมมุติว่ามันมีเรื่องใหญ่ๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าเราควรจะต้องออกกระดาษขึ้นมาสักแผ่น2แผ่นเป็นอย่างน้อยในการที่เป็นจุดยืนว่าเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกัมพูชาเพื่อปกป้องทหารที่เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ตรงบริเวณชายแดนแต่ด้วยความเคารพอาจารย์นะครับไอ้กระดาษนี่เราประท้วงมาก่อนหน้านี้600 กว่าครั้งไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์มันเริ่มมีความตึงเครียดมากขึ้นนะครับแล้วก็มันมีแนวโน้มที่อาจจะยกระดับไปในอนาคตได้สถานการณ์ที่มันจะมีการพิจารณากันอาจจะพิจารณาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากคลิปที่เป็นหลักฐานแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการสื่อสารออกมาอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่มีอำนาจนะครับว่าเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่กัมพูชาได้มีการดำเนินการต่อทหารของเราที่บริเวณชายแดนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยครับแล้วอาจารย์จะบอกกับคุณผู้ชมหรือประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้แล้วรู้สึกไปกับเรื่องนี้บอกเฮ้ยไทยเรารู้สึกจะอ่อนข้อมากเกินไปแล้วนะให้เขาข่มอยู่ตลอดเลยเต็มที่เราก็เขียนกระดาษไปประท้วงมาต้องนานแล้วมันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยเราจะทำไปทำไมเราต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเราต้องเข้มข้นเราต้องตอบโต้ขั้นเด็ดขาดอาจารย์จะสื่อสารกับกลุ่มคนเหล่านี้ยังไงอาจารย์แป๊บนึงนะฮะแล้วผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวกลับมาฟังอาจารย์พูดประเด็นนี้นะครับเพราะมันสำคัญนะครับคุณผู้ชมผมเข้าใจถึงความรู้สึกอารมณ์อย่างที่อาจารย์ก็บอกนะประชาชนแม้แต่เราเองเราดูโอ้โหเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่านะใช่ไหมเราก็มีความรู้สึกงั้นแต่บนโลกของความเป็นจริงมันยังต้องมีเรื่องของเวทีโลกถูกต้องไหมฮะเรายังต้องบาลานซ์ให้ดีใช่ไหมฮะบนเวทีโลกนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งครับพระกัมพูชาบอกเฮ้ยเนี่ยล้อมรั้วเนี่ยมันล้อมรั้วไปครึ่งภูเขาของกัมพูชาแล้วเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมใช่เหรอนั่นหมายความว่าวิธีการล้อมรั้วของเรานี่ได้ผลใช่หรือไม่นอกเหนือจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับยังมีประเด็นของฮุนมาเนตที่เขาออกมาโต้นะบอกเฮ้ยที่ได้ไปเรียนเวสต์พอยต์เนี่ยไม่เกี่ยวกับไทยนะไม่ได้เป็นโควต้าไทยนะมันสหรัฐล้วนๆอ้าวคุณลืมไปแล้วเหรอว่าคนที่อนุมัติหรือว่าคนที่แบบซัพพอร์ตคุณน่ะคือท่านพลเอกชวลิตใช่หรือไม่เรื่องนี้ร้อนไปถึงอาจารย์บรรพชิตบุญโปรนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง 799 บาทคุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมสมพิธีครับยังอยู่กับอาจารย์ธนพัฒน์และอาจารย์โก้นะครับพูดคุยกันต่ออาจารย์ผมทิ้งท้ายช่วงที่แล้วนะฮะที่บอกอาจารย์จะสื่อสารกับกลุ่มประชาชนคนไทยที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปแล้วกัมพูชาเราอ่อนเกินไปเราจะต้องทำยังไงประท้วงแค่กระดาษไม่เห็นมีผลเลยเราต้องจัดหนักต้องเข้มข้นอาจารย์จะสื่อสารกับคนเหล่านี้เพื่อที่ให้เข้าใจว่าเราต้องหาจุดสมดุลให้เจอเนาะระหว่างเวทีโลกกับเวทีครับผมเริ่มแบบนี้จุดสมดุลทางใจไม่มีแน่นอนคือถ้าสมมติว่าเราดำเนินการณปัจจุบันเนี่ยยังไงคนไทยเวลาเราเห็นภาพข่าวทหารไทยได้รับบาดเจ็บทหารไทยถูกปฏิบัติไม่เหมาะสมแบบนี้ครับหรือมันมีการที่จะพยายามลุกล้ำของกัมพูชาเข้ามาพยายามสร้างสถานการณ์เท็จคนไทยเราไม่โอเคอยู่แล้วครับมันไม่มีจุดสมดุลในเรื่องนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าในแง่ของกระบวนการในแง่ของการทูตในแง่ของการดำเนินการในแง่ของพื้นที่นะครับจริงๆอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระวังมากๆถ้าสมมติเราย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อการปะทะรอบใหญ่ๆในครั้งที่2ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับเราจะสังเกตนะครับว่าตอนที่เราท้ายที่สุดที่มันมีการหยุดยิงกันนะครับแล้วก็แต่ละฝ่ายต่างรักษาพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้นพูดง่ายๆนะครับที่เป็นผลจากการประชุม GBC นะครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเราจะสังเกตว่าพื้นที่จำนวนมากที่เราบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของประเทศไทยเราสามารถครอบครองแล้วก็คุ้มครองพื้นที่ตรงนั้นได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีการยั่วยุครั้งใหม่ซึ่งกัมพูชาเขากำลังพยายามดำเนินการอยู่นะครับแล้วถ้าเขามีความพยายามที่จะทำให้มันมีความรุนแรงขึ้นทีนี้คำถามต่อมาคือว่าถ้ามันมีการปะทะรอบใหม่เนี่ยพื้นที่ที่เราคิดว่ารักษาไว้เนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆกับทหารไทยและมันอาจจะนำมาสู่การสูญเสียเพิ่มเติมอันนี้อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเพียงพอครับว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ดีหรือดีพอหรือยังเราลองคิดภาพแบบนี้ก็ได้ครับณสถานการณ์ปัจจุบันกัมพูชาเขาต้องการยั่วยุเพื่อที่จะได้ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนฝ่ายในฝั่งของประเทศไทยใช่ไหมครับเขาต้องการที่จะเร่งให้มีการประชุม JBC นะครับพยายามให้ตั้งคณะกรรมการให้แล้วเสร็จเพราะจะได้ปักปันเขตแดนเพราะเขาเชื่อเองว่าพื้นที่ที่ประเทศไทยไปครอบครองอยู่ณปัจจุบันคือพื้นที่ที่เป็นของกัมพูชานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถรักษาสถานการณ์แบบนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ที่มันดูเหมือนยืดเยื้อแต่ไม่ค่อยได้ดังใจเนี่ยมันจะทำให้ระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้อาจจะเป็นประโยชน์ในการเจรจากับระหว่างไทยกับกัมพูชาในอนาคตมากกว่าที่จะเร่งให้เกิดการปะทะรอบใหม่อันนี้เรายังไม่คุยกันถึงประเด็นเกี่ยวข้องกับข้อพิพาททางด้านทะเลนะครับที่กัมพูชาเพิ่งเริ่มกระบวนการประนอมภาคบังคับเมื่อตอนช่วงเที่ยงช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่คุณมาเน็ตเพิ่งแจ้งไปนะครับแต่เราก็จะเห็นภาพอยู่เยอะพอสมควรผมคิดว่าโอเคมันคงมันหาจุดสมดุลทางใจของประชาชนไม่ได้แน่นอนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าจุดสมดุลที่อาจจะทำให้เราได้เป็นข้อได้เปรียบตอนที่เราต้องไปเจรจาในเวทีสากลเวทีนานาชาติตอนที่ต้องหยิบหลักฐานไปชี้แจงต่อประชาคมระหว่างประเทศณปัจจุบันผมคิดว่าเราไม่มีอะไรเสียเปรียบเราได้เปรียบอยู่ถูกต้องได้เปรียบเยอะได้เปรียบเยอะครับทีนี้เราก็ถามว่าเราอยากจะทำให้ความได้เปรียบที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันหายไปหรอซึ่งจริงๆผมคิดว่ารัฐบาลไทยแล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องฝ่ายความมั่นคงเองก็คงต้องประเมินสถานการณ์รายวันรายชั่วโมงอยู่แล้วครับผมคิดว่าอยากให้มั่นใจทางการทำงานของกองทัพแล้วก็หน่วยงานทางด้านความมั่นคงแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศครับอาจารย์โก้จะเสริมในประเด็นนี้ไหมฮะเรื่องของ
การสื่อสาร ไปคือผมเข้าใจอารมณ์เซนติเมนต์ของคุณผู้ชมนะหลายคนพูดตรงกันเลยบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะพวกคุณก็คุยได้เนี่ยพวกคุณอยู่ในห้องแอร์เนี่ยนึกถึงหัวอกหัวใจของน้องๆทหารที่อยู่ที่ต้องอยู่ตรงชายแดนอ่ะแล้วโดนพวกมันยั่วยุทุกวันอย่างเงี้ยคือเอาตรงๆนะทุกรายการที่พูดถึงกัมพูชาที่ผมตามดูและดูตามคอมเมนต์เนี่ยบุคคลที่โดนด่ามากที่สุดไม่ใช่คุณเซนเป็นใครรู้ป่ะ ใครฮะ พลตรีวินไทยโฆษกกองทัพบกโดนตลอดแต่ทีนี้ผมอยากจะอธิบายให้ฟังนะครับบทบาทของกองทัพบกโฆษกกองทัพบกไม่ควรพูดอะไรนอกเหนือจากแค่ข้อเท็จจริงเรียงกันมาว่าอะไรเกิดขึ้นนอกเหนือจากนั้นมันไม่ใช่บทบาทไม่ใช่ความรับผิดชอบที่ทหารที่ถือปืนที่จะต้องออกมาพูดว่าเราควรจะทำอะไรกับกัมพูชาบทบาทความรับผิดชอบตรงนี้อยู่ที่ฝ่ายการเมืองทหารมีหน้าที่ยิงมายิงกลับปกป้องดินแดนของเราแต่ถ้าการสื่อสารไม่ใช่หน้าที่ของทหารครับหน้าที่ของฝั่งการเมืองเพราะฉะนั้นฝั่งการเมืองของเรานี่แหละจะต้องมีคนหรือมีทีมชัดเจนเพื่อที่จะสื่อสารสิ่งนี้กับทั้งคนไทยและก็นานาชาติบนโลกใบนี้นี่คือสิ่งที่เราไม่มีนี่คือสิ่งที่เราขาดไปพอมีเรื่องอะไรขึ้นมานิดนึงนักข่าวก็ไปถามนายกก็ตอบเป็นประโยค2ประโยคแล้วก็จบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนไทยเคว้งคว้างไม่รู้จะยึดกับอะไรไม่รู้จะยึดกับคำพูดของใครเพราะฉะนั้นนะครับฝากไปที่รัฐบาลด้วยอย่าลืมว่าเรากำลังมีปัญหากับกัมพูชาอยู่และเรามีปัญหาอยู่ทุกวันเพราะว่าคนไทยนั้นเราไม่ลืมมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นณวันนี้ที่มีการผลักกันนะครับเราไม่ลืมคุณแม่ที่ไปรับลูกที่โรงเรียนและตอนกลับบ้านแวะร้านสะดวกซื้อและโดนจรวดจากกัมพูชายิงมาเสียชีวิตเราไม่ลืมคุณยายที่อุ้มลูกอุ้มหลานนะครับตัวเล็กๆวิ่งหนีระเบิดแต่วิ่งหนีไม่พ้นและเสียชีวิตเราไม่ได้ลืมคนไทย17คนที่เสียชีวิตเราไม่ได้ลืม30กว่าคนที่เสียชีวิตเราไม่ได้ลืมทหารที่เสียชีวิตขาแขนขาดเพราะฉะนั้นรัฐบาลทั้งฝั่งการเมืองโปรดอย่าลืมออกมาพูดออกมาสื่อสารกับคนไทยและนานาชาติว่าจุดยืนเราคืออะไรเราจะทำอะไรเรามองกัมพูชาอย่างไงถ้าจะยุติถ้าจะเป็นเพื่อนบ้านกันอีกถ้าจะไม่ทำสงครามกันต่อถ้าจะไม่รบกันต่อเงื่อนไขคืออะไร1 2 3 4แล้วก็ซ้ำย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกกดรีพีทจนกระทั่งมันฝังเข้าสู่ในสมองในหัวใจของเราทุกคนและสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะได้รู้สึกและเชื่อว่ารัฐบาลคุมเรื่องนี้อยู่คุมสตอรี่คุมเนเรทีฟคุมสถานการณ์ตรงนี้อยู่ปัจจุบันไม่มีใครคุมอยู่ทั้งฝั่งไทยอาจารย์คิดเห็นในประเด็นนี้ผมว่าน่าสนใจนะว่าจริงๆคือฝั่งรัฐบาลคือค่อนข้างเงียบในการที่จะออกมาสร้างความมั่นใจดีกว่าผมว่าค่อนข้างเงียบครับคือผมเข้าใจว่ามันอาจจะมีประเด็นหลายประเด็นที่มันเป็นเรื่องความลับที่เกี่ยวข้องความมั่นคงเข้าใจได้ว่าไม่พูดนะครับแต่ว่าประเด็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยผมคิดว่าสำคัญมากนะครับคือปัจจุบันเข้าใจครับว่ารัฐบาลเจอกับปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆไม่รวมนับที่ดันขึ้นมาเองแล้วก็เป็นปัญหาในอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่หมายถึงว่าเราจะเห็นภาพเลยครับว่าเรื่องของชายแดนเรื่องของความมั่นคงเนี่ยจริงๆเป็นจุดยืนหลักของรัฐบาลนะครับในการปกป้องอธิปไตยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนที่ท่านนายกปัจจุบันเนี่ยท่านอนุทินเนี่ยหาเสียงเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนี้เราอาจจะต้องสื่อสารออกไปให้ชัดเจนว่าจะเอายังไงนะครับหรือถ้าสมมุติว่าท่านบอกว่าท่านไม่สามารถสื่อสารได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านบอกนิดนึงเราควรจะไปฟังกับใครคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันจะต้องเห็นภาพว่ารัฐบาลกำลังทำงานอะไรบ้างในการที่จะจัดการกับปัญหาชายแดนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ากัมพูชามาทีนึงแล้วก็แก้ทีนึงแล้วมันเป็นภาพอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องมีปัญหาอะไรมาแล้วก็ชี้แจงทีนึงมีปัญหามาก็ชี้แจงนึงแต่เรายังไม่เห็นภาพใหญ่ๆที่มันเป็นการดำเนินการของประเทศไทยที่ต้องการที่จะจัดการกับปัญหานี้ที่เป็นเชิงรุกโดยตรงออกจากประเทศไทยครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่กล้าพูดอะไรเยอะหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนอยู่ในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือไม่อันนี้ก็ต้องระวังใช่ครับก็เป็นเข้าใจความหมายของผมไหมครับพิธีกรช่างเปิดประเด็นไม่มันสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ด้วยคุยกับคุณกังฟูก็บอกก็ไปดูสิใช่ไหมช่องสงำตึกก็ยังอยู่ทำไมไปดูจริงๆสิว่าใครเป็นมีส่วนเกี่ยวข้องกับคาสิโนมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรมันก็เลยทำให้รัฐบาลกลืนไม่เข้าค้าไม่ออกหรือเปล่าอาจารย์ก็ทีเดียวมันก็อาจจะเป็นประเด็นได้เช่นเดียวกันแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นเรื่องที่มันยังไม่ได้มีการยืนยันหลักฐานที่มันชัดเจนเนี่ยในฐานะคนที่รับฟังข้อมูลเนี่ยเราก็ได้แต่รับฟังไว้นะครับซึ่งความเป็นจริงเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่ามันแสดงออกผ่านการกระทำว่ารัฐบาลเขาดำเนินการกับเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
จนสุดท้ายล่าสุดเนี่ยจะต้องออกมาเลยนะทางกองทัพใช่ไหมบอกว่าเนี่ยเปิดภาพ 24 ชั่วโมงเลย CCTV ให้เห็นเลยว่าไม่มีการเปิดด่านนะให้เห็นเลยคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูได้ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นี่ไงสถานการณ์ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกไม่มีใครเข้าออกครับเปิดเป็นคล้ายๆเรียลิตี้โชว์ 24 ชั่วโมงนั่นคือ1ประเด็นเดี๋ยวจะมากลับมาวิเคราะห์กันคุณผู้ชมสแกน QR Code ให้ผมหน่อยครับหน้าจอตอนนี้ครับ QR Code ไปที่ YouTube ของเรา Terror Digital Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะครับรวมถึงประเด็นที่อาจารย์ปณิธานวัฒนากรอาจารย์ปณิธานได้มีโอกาสถามพิทเฮดเซกนะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีสงครามของสหรัฐนะครับบนเวทีที่สิงคโปร์เนี่ยถามแบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับท่าทีของสหรัฐกับประเทศไทยทั้งที่เรามีความร่วมมือกันมาเป็นเวลาเกือบ200 ปีนะครับถามว่าคุณจะดูแลสถานการณ์ประเทศไทยอย่างไรแล้วท่านตอบว่าอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามรวมถึงฮุนมาเน็ตครับนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าผมไปเรียนเวสต์พอยต์ได้ไม่เกี่ยวกับเมืองไทยนะคนไทยไม่เกี่ยวข้องนะอ้าวจริงก็เปล่าอาจารย์วันวิชิตเขามีข้อมูลนะฮะเดี๋ยวติดตามกันในออนไลน์สำหรับทีวีตอนนี้นะครับลาทั้งสองท่านก่อนครับขอบคุณอาจารย์ครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาโทษนะขามันขาดป่ะไม่ขาดใช่ไหมมันดูไม่เห็นฮะแค่ล่วงแล้วครับล่วงเฉยๆล่วงมันไม่ได้ขาดนะเพราะขามันต้องแบบเวอร์มันต้องเวอร์ต้องเลือดมันต้องมีเนาะอาจารย์ดูดิมันดูแบบไม่มีดูเหมือนแบบว่า Photoshop ตัดขาวไปอ่ะปั่นกระแสกันสุดฤทธิ์สุดเดชได้อย่างนี้ได้ไหมระหว่างทีมงานจัดผมขออนุญาตได้ไหมฮะผมขออนุญาตเดี๋ยวทีมงานเปิดคลิประหว่างทหารไทยกับกัมพูชาที่เขายื้อยุดฉุดกระชากเนี่ยเอาแบบเต็มๆเลยนะเอาแบบเวอร์ชั่นเต็มให้คุณผู้ชมได้ชมรายการตอนนี้ทางออนไลน์ชมเต็มๆก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตในระหว่างที่ท่านชมผมขออนุญาตไปโฆษณาใช่ฮะอาจารย์โก้เดี๋ยวดำเนินผมว่าผมกลับมาทันอ่ะเปิดไปให้ทีมงานเปิดให้พี่น้องชมกันหน่อยครับเชิญครับผมขออนุญาตสักครู่ครับสรุปทางทะเลมีอะไรนะครับเราพูดได้เลยนี่ออกอากาศทางทะเลมันคือเขาไปฟ้องเนี่ยอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องสถานการณ์เขาไปฟ้องเรื่องไอ้ประนอมภาคบังคับ conciliation กับประเทศไทยก็คือบังคับให้ไทยขึ้นกระบวนการแล้วก็ตั้งผู้ประนอมมา5 คนโอเคนี่คือกัมพูชาทำแล้ววันนี้ไปฟ้องกับอังคลอสใช่ แล้วก็จะมีผู้ประนอมมา5 คนจาก5 ประเทศไม่ครับตั้งกันเองใครตั้งกัมพูชาตั้ง2เราตั้ง2แล้วก็4 คนตั้งประธาน1ใครตั้ง4 คนตั้งอีกคนนึงใช่แล้วเราโอเคกับอันนี้แล้วไม่รู้ไงก็ข่าวเพิ่งออกมาใช่ครับเรามีสิทธิ์ปฏิเสธไหมครับไม่ได้อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราทำไมปฏิเสธไม่ได้คือเราปฏิเสธกระบวนการทางการศาลแล้วก็คือไม่ไปศาลแต่ว่าต้องไปประนอมไม่มีสภาพบังคับแต่ต้องคุยกันเหมือนเป็นการบังการให้เข้ามาคุยกันอะไรเงี้ยถ้าเราปฏิเสธกระบวนการนี้ก็หมายความว่าก็ดำเนินการไปฝ่ายเดียวอันนี้อันตรายทำฝ่ายเดียวได้ด้วยใช่และทำฝ่ายเดียวแล้วเขาชนะได้ไปเลยไม่มีผลมันจะไม่มีผลมันจะออกมาเป็นแค่คำแนะนำเฉยแค่คำแนะนำเฉยแต่เราก็จะดูไม่ดีเหมือนกับว่าเราไม่ยอมรับกฎกติกาถูกต้องอันนี้อันตรายนี่พูดถึงประเด็นอะไรอาจารย์เรื่องทะเลแล้วอ๋ออังคลอสขอเขาไปกัมพูชาไปฟ้องแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมอังคลอสเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์ธนภัทรอธิบายให้เราฟังแบบเข้าใจเวอร์ชั่นเข้าใจง่ายๆนะครับว่ากัมพูชาดำเนินการไปถึงไหนที่เราทราบก็คือว่าฝั่งไทยเนี่ยเรายกเลิก MOU 44ถูกต้องไหมครับแล้วทางกัมพูชาบอกงั้นกูไปอังคอสคราวนี้อังคอสมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะเสียเปรียบหรือไม่เสียเปรียบคือผมว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าตกลงไทยเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบจากไอ้อังคอสนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ธนภัทรอธิบายนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยผมว่าอีกเป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมครับแต่อย่างน้อยตอนนี้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมในรายการนะครับก็
ส่งข้อความเข้ามาฮะคนไหนมีคนคอมเมนต์เข้ามาแล้วหาน้องเหรอถามหาน้องเหรอ คอมเมนต์ อ๋อ ว่า คนที่น้องมานั่งแทนผมเหรอ น้องสวยมาก เอาเหรอ แต่ คน อย่า ไหน เขินอย่าเขิน คนไหนมานั่งแทนผมอ่ะ เนี่ยสวย เอ้า อย่า มา เขิน เข้ามาลูก เข้ามาลูกชิบ เข้ามา ชมตัว เนาะหนูชื่ออะไรครับ ชื่อแพร ชื่อแพรอ๋อน้องแพรนี่เป็นน้องฝึกงานใช่ไหมน้องฝึกงานโอเคฝึกงานที่ไหนยังไงอ๋อ ไม่แพรยืนข้างลุง ยืนข้างลุงโอเคแพรสนุกไหมสนุกโอเคครับโซจูเข้าไปไม่มีใครถามอาจารย์น้องโซจูเข้ามาไม่มีใครสนใจไม่มีใครถามขอบคุณมากครับน้องแพรเยี่ยมมากน้องโอเคพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกท่าน5 4 3 2กลับมาต่อนะครับตัวไปถึงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์ประจำศูนย์กฎหมายระหว่างประเทศคณะนิติศาสตร์กฎหมายระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดรธนภัทรชาตินักรบนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนซ้ายมือของผมครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะหรืออาจารย์โก้คุณผู้ชมครับพูดคุยกันคุณผู้ชมตอนนี้ชมรายการของเราอยู่นะสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กันเข้ามารวมถึงขอบคุณนะสำหรับคุณ B Light Local นะครับที่มีการมอบ Membership ใช่ไหมแจก Membership ไหมแล้วก็โดเนทเข้ามาในรายการคอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณคุณ B Light Local มากๆเลยนะครับเข้าใจว่าอยู่ที่อาร์เจนตินาใช่ไหม โอ้โหไกล หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะโดเนทให้กับรายการเราก็สามารถทำได้นะอาจารย์นะไม่ได้ปิดกั้นนะครับไม่ได้ปิดกั้นหรือมาเป็น Membership กับเราก็ได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละไทยกัมพูชาผมเข้าใจถึง sentiment ถึงความรู้สึกนะของประชาชนคนไทยส่วนมากคือแบบทนไม่ไหวว่าอาจารย์ธนพัฒน์พูดแบบภาษาชาวบ้านนะมันจะอะไรกันนักกันหนากัมพูชาให้มันเบ็ดเสร็จเลยได้ไหมรอบ3ก็มาเหอะมาแล้วจัดทีเดียวเลยจัดให้มันจบไปเลยถามว่านั่นคือความรู้สึกของคนในชาติส่วนใหญ่ที่ติดตามสถานการณ์เนี้ยทำได้ไหมถ้ามันเกิดรอบ3มันจริงๆเราก็ต้องทำถ้ามันเกิดแต่ถามว่าเราอยากให้มันเกิดรอบ3ไหมเพราะการเกิดรอบ3มันไม่ใช่ว่าเราจะเบ็ดเสร็จเขาทีอย่างเดียวนะเราอาจจะต้องพบกับความสูญเสียด้วยถูกต้องซึ่งความสูญเสียของเราพร้อมที่จะสูญเสียหรือเปล่าผมว่าไม่มีใครอยากจะสูญเสียถูกต้องไหมครับกัมพูชารู้เขาเลยยั่วเราทุกวันนะครับยั่วมันทุกวันยั่วไปเรื่อยๆยั่วนวดไปเรื่อยๆอาจารย์ถูกไหมถูกนวดไปเรื่อยๆเขานวดไปเรื่อยๆครับนวดเวทีพยายามจะเอาคลิปในไปขึ้นเวทีโลกของเขานั่นแหละใช่ไหมฮะนวดถึงขนาดมีการเอาคลิปเอาศพของเขามาโหนอีกใช่ไหมฮะแล้วก็มาใส่ร้ายเรานะแล้วยังไม่หนำซ้ำยังมีพระอีกเอาพระขึ้นไปบนเขามีภาพไหมเอาพระมาหน่อยพระเขมรคุณผู้ชมครับเขาอ้างว่าไทยล้อมรั้วลวดหนามกินพื้นที่กว่าครึ่งภูเขาคลิปเป็นคลิปของพระกัมพูชาขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็บ่นพันนาแบบโอ้โหบ่นนั่นแหละพันนาบอกว่าทำนองบอกว่าทหารไทยขโมยดินแดนไปกว่าครึ่งภูเขาแล้วอ้าวฟังเขาหน่อยฮะไทยมาเลยนี่สิกระปูขนมเปียกดาวขนมดูปลาหลวงให้ยมปลาหลวงตัวจัดได้นี่ปลาหลวงมาค้างขนมเนี่ยยินยมนัดเติมหมอนเรานี่พวกไทยบานพวกเซียมพวกจอเซียมบานเปิดโยอ๋อเชียงเปียกกระดาษขนมไหมแสดงว่าเขากำลังจะบอกว่าเราลุกลานเขาแสดงว่าเขากำลังจะบอกว่าเราเข้าไปยึดดินแดนเขาโดยเอาพระมาพูดกิจของสงฆ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรือเป็นพระจริงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเขารับจ็อบมาครับรับจ็อบมาสร้างความชอบธรรมให้ฝั่งกับตนเองใช่ไหมอาจารย์โก้เปลี่ยนเบนความสนใจของชาวกัมพูชากับวิกฤตในประเทศกัมพูชาให้มาสนใจวิกฤตที่ชายแดนวิกฤตที่ชายแดนก็คือกัมพูชานั้นโดนกองทัพไทยโจมตีฆ่าฟันยึดพื้นที่ยึดแผ่นดินไปเพราะฉะนั้นถ้ากัมพูชาประชาชนจะโกรธใครให้ไปโกรธประเทศไทยอย่ามาโกรธตระกูลฮุนเซนนะมันก็แค่นั้นเอง
นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ อันหนึ่งเมื่อกี้อันแรกกิจของสงฆ์หรือเปล่าพระไปทำอะไรที่ชายแดน อันนี้ไม่ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไปเทศหรือไปบิณฑบาตหรือไปทำอะไรตรงชายแดนนะครับอันนี้อันแรกสุดต้องดูก่อนนะครับอันที่สองต้องบอกแบบนี้ต่อครับว่าเวลามีสงครามเนี่ยถ้าเอาหลักสากลเนี่ยมันมีเรื่องหลักมนุษยธรรมบุคคลต่างๆที่อยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ยคุณไม่ควรต้องไปบริเวณชายแดนก่อนหน้านี้ถ้าเราเห็นข่าวนะครับมีพระสงฆ์มีเด็กมีสตรีมีผู้หญิงไปทำอะไรอันนี้คือไปทำอะไรตรงชายแดนอันเนี้ยโดยหลักกลุ่มคนเหล่านี้เขาจะต้องได้รับความคุ้มครองก็เลยอาจจะพยายามที่จะสร้างว่าถ้าประเทศไทยคงไม่กล้าโจมตีเพราะว่ามีพระไปมีผู้หญิงไปมีเด็กไปถ้าไทยโจมตีใส่ไทยอาจจะเดือดร้อนหรือว่าไทยกำลังละเมิดก็เราก็ทำเป็นภาพออกไปอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องกัมพูชาเขาพยายามที่จะสร้างภาพอย่างต่อเนื่องและอีกอันหนึ่งที่มีความแตกต่างก็คือว่าถ้าเราจะสังเกตว่ากัมพูชาเพิ่งโหมเรื่องชายแดนทั้งที่พื้นที่ตรงเนี้ยได้มีการเขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวของตัวเองแล้วตั้งแต่ธันวาอันนี้เดือนมิถุนาแล้วผ่านไป 5-6 เดือนทำไมถึงเพิ่งดันเรื่องนี้ขึ้นมาถ้าสมมติว่าเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของตัวเองจริงทำไมคุณไม่ดันมั้งแต่ตอนนั้นทำไมคุณต้องรอตั้ง 5-6 เดือนในการที่จะดันเรื่องทุกเรื่องขึ้นมาเพราะต้องการที่จะดันกระแสอะไรบางอย่างให้คนในชาติเขารู้สึกว่าเพื่อจะซาวเสียงคนในชาติต่อไปไหมว่าถ้าดันเรื่องนี้กับประเทศไทยมันกระแสชาตินิยมมันจะโหมเท่ากับปีที่แล้วที่มีการเดินขบวนประท้วงทั้งประเทศหรือเปล่าครับเพราะการล้อมรั้วแบบนี้กั้นแบบนี้คือเรากั้นในพื้นที่ของเราที่เราบอกอันนี้มันเป็นอธิปไตยของเราถึงกั้นถูกต้องไหมฮะจะบอกจะครึ่งลูกจะเต็มลูกถ้าภูเขาทั้งลูกมันเป็นของเรามันก็คือของเราใช่เราก็มีสิทธิ์ในความชอบธรรมในการที่จะทำแบบนี้อยู่แล้วใช่ครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไทยกับกัมพูชาเนี่ยเรายังมี MOU อีกฉบับหนึ่งที่มีอยู่คือ MOU 2543ยกเลิกไปแล้วใช่ไหมครับแต่2543เนี่ยมันยังใช้บังคับอยู่มันเป็นการตกลงแบบทวิภาคีตกลงกันด้วยการเจรจาของทั้งสองฝ่ายมีกรรมการ JBC ฝ่ายไทยฝ่ายกัมพูชาซึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างการจัดตั้งกรรมการ JBC ฝ่ายไทยเพราะว่าเราเพิ่งได้รัฐบาลใหม่นะครับซึ่งเข้าใจได้ทีเนี้ยในการที่เราจะคุยกัน2ฝ่ายได้อะมันจะต้องทำให้สถานการณ์ของทั้งสองชาติอยู่ในระดับที่เราคุยกันได้คือไม่ใช่ว่าคุณทะเลาะกันไปยั่วยุกันไปกันมาเนี่ยแล้วทำไมไทยจะอยากไปคุยกับกัมพูชาในบรรยากาศที่คุณกำลังยั่วยุเราถ้าคุณอยากจะปักปันเขตแดนให้มันแล้วเสร็จภายใต้ MOU 2543การที่กัมพูชาดำเนินการลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นำไปสู่การที่จะทำให้การเจรจามันง่ายขึ้นมันทำให้มันยากขึ้นไปอีกเรื่อยๆอย่างนี้ได้ไหมฮะผมชวนคุยนะคุณผู้ชมคือเขาไม่อยากจะเจรจากับเราหรือเปล่าเขาต้องการให้เราปะทะกับเขาอย่างเดียวหรือเปล่าอาจารย์เอาพูดตรงๆเจรจาก็ไม่มีแบบปะทะก่อนปะทะแล้วเอาไปเวทีโลกแล้วคราวนี้ฟ้องยาวเลยอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่าก็มากกว่าการเจรจาเพราะถ้าเจรจาตอนนี้เขาเสียเปรียบใช่คือผมเขาเสียเปรียบมากเลยถ้าเจรจากัมพูชาค่อนข้างเสียเปรียบถ้าสมมติจะเข้าสู่เวทีการเจรจาจริงๆนะครับเพราะว่าโอเคสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเรื่องของพื้นที่ที่มีการเข้าไปครองในพื้นที่ต่างๆนะครับการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเกือบทุกจุดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีการปะทะเนี่ยมันอาจจะทำให้กัมพูชาเนี่ยดำเนินการต่างยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไปพยายามมองอดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นคดีปราสาทพระวิหารนะครับในอดีตที่เขาอ้างว่าเขาชนะในคดีตรงนั้นนะครับว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดึงประเทศไทยไปเวทีโลกก็ยั่วยุไปเรื่อยๆเผื่อประเทศไทยหลงกลนะครับซึ่งประเทศไทยเราไม่หลงกลครับแล้วเราก็ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มากพอในการที่เราจะไม่ไปหลงกลตามเวทีที่กัมพูชาเขาดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับครับอาจารย์โก้ครับพอดีมันมีอีกประเด็นหนึ่งอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้น่ากังวลนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นกรณีของการปีนบันไดลิงขึ้นเขาแบกปืนสไนเปอร์ขึ้นไปผมว่าอันนี้น่ากังวลนิดนึงนะฮะสไนเปอร์อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับมันสามารถที่จะเล็งระยะเป็นกิโลเลยนะหวังผลนะฮะถูกต้องไหมฮะแล้วเขาปีนขึ้นไปบนเขาเพื่อที่จะไปอยู่จุดสูงข่มซึ่งมันจะเป็นพื้นที่ที่ไทยยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้เบ็ดเสร็จนะฮะคุณผู้ชมนี่คือคลิปทหารกัมพูชาไต่บันไดลิงจากด้านล่างขึ้นมาตามแนวหน้าผาและน้ำตกเพื่อเข้าสู่เขตดินแดนไทยแบบหน้าตาเฉยไม่สนใจใดทั้งสิ้นและที่น่าตกใจไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับก็คือยุทโธปกรณ์ที่พวกเขาแบกขึ้นมาด้วยไม่ใช่อาวุธธรรมดานะคุณผู้ชมครับแต่เป็นปืนซุ่มยิงระยะไกลหรือว่าเป็นปืนของสไนเปอร์นี่แหละครับที่สามารถบังผลได้ไกลถึง2 กิโลเมตรนะครับ
พฤติกรรมเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการส่งทหารพลซุ่มยิงมาประจำการอย่างแนวหน้าและจุดสูงข่มนะฮะเจตนาคืออะไรล่ะครับคุณผู้ชมถ้าอยู่จุดสูงข่มแบบนี้ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า vantage point นะฮะถูกไหมฮะจุดสูงข่มทางการเมืองหรือทางการทหารเนี่ยเขากำลังส่งสัญญาณอะไรหรือเอาจริงๆอ่ะหรือแค่อยากทำคอนเทนต์เรียกยอดไลค์จากคนในประเทศเขากันแน่มันต้องวิเคราะห์นะฮะอาจารย์โก้มองยังไงครับอันนี้มันน่ากังวลนะสมมุติกับขึ้นไปจริงๆอ่ะมันมีสไนเปอร์อยู่ข้างบนน่ะแล้วมันอยู่จุดที่แบบเห็นไทยหมดเลยอ่ะนึกออกว่าทหารทมันเก็บมาด้วยความเคารพนะเขายิงได้หมดเลยนะทางฝั่งเราก็มีครับแล้วผมการันตีทางฝั่งเราแม่นกว่าเยอะ ก็มันเป็นการวางยุทธวิธีของแต่ละฝั่งใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าทำคลิปนี้เพื่ออะไรก็มันก็มี2คำตอบแรกทานทำกันเองเพื่อ engagement เพื่อ like เพื่อ content คำตอบที่2ถ้ามันเป็นการทำเป็นแบบกระบวนการจากข้างบนลงมาก็วกกับเรื่องเดิมที่ผมได้พูดถึงนั่นก็คือนี่คือวิธีที่ฮุนเซนจะปลุกระดมความรักชาติจากประชาชนฝั่งของเขาดูสิทหารของเราพร้อมนะพร้อมอีกแล้วเราไม่ได้แพ้จริงนะตอนนี้เรามีคนจะปีนขึ้นไปหา vantage point ที่ราบสูงแล้วก็จะยิงสไนเปอร์ไรเฟิลลงมาคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการสื่อสารกับประชาชนของเขาเองทั้งนั้นนะตอนนี้เพราะว่าสื่อสารกับคนไทยเราก็ไม่ฟังอยู่แล้วเรารู้ว่าโกหกเพราะฉะนั้นเขาแค่ปลุกระดมคนของเขาอาจารย์ธนพัฒน์มองประเด็นนี้จริงๆเนี่ยถ้าคลิปชัดขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อข้อตกลงหยุดยิงนะข้อตกลงหยุดยิงคือคุณจะต้องไม่เพิ่มนะครับกำลังพลเข้าไปในบริเวณพื้นที่ตรงบริเวณชายแดนหรือพื้นที่ที่เป็นแนวนะครับรอยต่อระหว่างไทยกัมพูชานะครับผิดทั้งข้อตกลงหยุดยิงผิดทั้งข้อตกลง GBC ผิดทั้งสิ่งที่ไปคุยในเวทีอาเซียนที่ทางกัมพูชาเองบอกว่าคุณก็ให้เหมือนกับว่าบอกกับเวทีนานาชาติว่าฉันไม่ได้ดำเนินการฉันไม่ได้ไปลุกรานชาติอื่นซึ่งอันนี้มันกลับตรงกันข้ามครับคือพฤติกรรมมาตรงกันข้ามกัมพูชาก่อนหน้านี้คุณมาเนกเคยพูดว่านะครับเขาจะไม่ลุกรานประเทศอื่นนะครับจะไม่มีการใช้กำลังเขาจะใช้กฎหมายระหว่างประเทศการที่คุณเอาสไนเปอร์ขึ้นไปแปลว่าลุกรานแล้วคุณใช้กำลังไหมหรือคุณใช้กฎหมายคุณสไนเปอร์มันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่มันชัดจริงๆการที่กัมพูชามีภาพแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ยเก็บให้หมดครับจริงๆท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านครับอันนี้อาจจะเป็นโอกาสของทุกท่านนะครับในการที่เก็บข้อมูลหลักฐานตรงนี้ไว้ให้มากที่สุดให้เป็นไปได้นะครับแล้ววันที่เราอาจจะจำเป็นที่ต้องเอาหลักฐานนี้ไปใช้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับเพราะประเทศไทยเราไม่เคยมีภาพการลักษณะแบบนี้ออกมาเลยครับในการที่เราดำเนินการทุกอย่างทำเป็นระบบนะครับคือหมายความว่าเราดำเนินการทำเป็นระบบสอดคล้องต่อหลักเกณฑ์ต่างๆที่เรามีตั้งไว้แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาพยายามที่จะเหมือนกับว่าต้องใช้คำว่าอะไรเหมือนแบบอยากจะให้ตัวเอง เป็นจุดสนใจหมายความว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ให้รัฐบาลของเขาให้คุณเซนให้คุณมาเนตเนี่ยสนใจว่าเขาได้มีการดำเนินการอะไรบ้างในพื้นที่เพื่อที่เผื่อจะได้รับการโปรโมทขึ้นหรือเผื่อที่จะได้เห็นว่าโอเคเขาได้มีงานดำเนินการในบริเวณชายแดนบ้างซึ่งอันนี้จริงๆมันเป็นภาพเสียต่อกัมพูชามากกว่าหลักฐานถูกเก็บและดิจิทัลฟุตพริ้นท์มีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมพูดถึงฮุนมาเนตคุณผู้ชมขออนุญาตไปที่ฮุนมาเนตที่ออกมาโต้ไทยกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าการที่เขาเป็นนักเรียนนายร้อยที่เวสต์พอยต์ไม่ได้มาจากโควต้าไทยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เรื่องนี้นะครับหยิบเอามาคุยกันหน่อยเพราะกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะฮะปฏิเสธอย่างเสียงแข็งว่าการที่เขาได้ไปเรียนโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้เป็นเพราะโควต้าของกองทัพไทยตามที่คนไทยหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ตั้งข้อสังเกตแต่เป็นเพราะความรู้และความสามารถของเขาล้วนๆนะฮะความสามารถของเขาล้วนๆครับเอาอย่างนี้คุณสามารถล้วนๆใช่ไหมไม่เป็นไรคุณอาจจะมีความสามารถแต่มาฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งหน่อยไหมล่ะนักวิชาการฝั่งไทยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บรรวิชิตบุญโปร่งฮะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตฮะแกทนไม่ไหวครับแกจัดให้หน่อยฮะโต้แบบจัดหนักเลยนะครับบอกว่าอย่างนี้ฮะในอดีตนั้นกองทัพไทยมีส่วนสำคัญที่ทำให้ฮุนมาเนตได้ไปเรียนที่นั่นจริงๆเพราะผ่านการรับรองจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตรักษาการผบ.สูงสุดและผบ.ทบ.ในขณะนั้นท่านอนุมัติหลักการเห็นชอบและรับรองฮุนมาเนตจึงได้เข้าเรียนครับแถมยังมีการใช้คำศัพท์เปรียบเปรยเน็บแนมอย่างเผ็ดร้อนเช่นผมอยากจะบอกว่ามันตอแหลครับอุ้ยอาจารย์มันวิชิต ไม่อยากจะบูลลี่ฮุนเซนหรอกครับแต่สมัยนั้นผมเคยเห็นรังแคยังเต็มหัวอยู่เลยจะมีช่องทางส่งลูกไปเรียนยังไง
ถ้าไม่กราบกรานไทย อาจารย์เขียนว่ายาวนะอาจารย์เขาเขียนว่ายาวนะแต่อาจารย์ไล่เรียงเลยนะครับว่าที่มาที่ไปทำไมกัมพูชาได้ส่งคุณมาเนตไปเรียนได้เพราะท่านพลเอกชวลิตนี่แหละฮะเป็นคนรับรองจริงๆประเทศกลุ่มอาเซียนนะตอนนั้นใช่ไหมฮะมันมีไม่กี่ประเทศหรอกครับที่ได้ไปเรียนที่นั่นถูกต้องไหมฮะไทยเป็นหนึ่งในนั้นถูกกัมพูชายังไม่ได้มีสปอตไลท์ส่องเขาเลยด้วยซ้ำนะฮะแล้วเพราะท่านนี้แหละครับท่านพลเอกชวลิตคือเรื่องนี้มันง่ายมากง่ายจริงๆนะครับก็คือว่าไม่ต้องไปดูที่คุณมาเนตไม่ต้องไปดูที่บิ๊กจิ๋วเริ่มต้นไปดูที่เวสต์พอยต์ก่อนว่าคุณจะเข้าเวสต์พอยต์ได้ยังไงแน่นอนการเรียนของคุณต้องดีมากคุณต้องผ่านโรงเรียนนายร้อยมาก่อนคุณจะต้องสอบผ่านต่างๆนานาแต่สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือต้องมีจดหมาย recommendation จากคนใหญ่คนโตถ้าเป็นที่อเมริกาคุณจะต้องมีจดหมายจากไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิกอดีตนายพลGovernor ใครก็แล้วแต่ต้องมีไม่งั้นคุณไปไม่ได้ทีนี้คำถามกลับมาที่ว่าที่คุณมาเน็ตไปเนี่ยจดหมายนั้นใครเขียนให้ letter of recommendation letter of recommendation มันจะต้องมีลายลักษณ์อักษรใครเขียนให้เพราะฉะนั้นบิ๊กจิ๋วก็ควักออกมาเลยหรือว่าถ้าคุณมาเน็ตบอกว่าไม่ใช่เป็นคนอื่นเป็นคนเขมรก็ควักออกมาเลยทั้งสองฝ่ายควักออกมาได้ว่าใครเขียน letter of recommendation แล้วก็จบไม่ต้องแค่นั้นเลยมันง่ายแค่นั้นเลยแล้วแต่ว่าใครจะงัดหลักฐานออกมาแล้วก็จบแค่นั้นคือเรื่องนี้ผมฟังถกเถียงกันมาไม่รู้ 2-3 วัน 4 วันแล้วผมว่านั่งก็จะเถียงกันไปทำไมก็แค่ไปขอบิ๊กจิ๋วหรือคุณมาเนตคุณก็แค่เปิดออกมาสิว่าใครเป็นคนเขียนมาถ้าห่วงว่าเป็นของปลอมก็ไปขอที่เวสต์พอยต์ก็ได้เขาก็ให้เชื่อผมดิแค่ letter of recommendation บอกเวสต์พอยต์ขอโทษนะครับพอดี2ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาเถียงกันว่าคุณมาเนตเนี่ยเข้าเวสต์พอยต์ได้ยังไงกรุณาโชว์หลักฐานได้ไหมเขาก็โชว์หลักฐานให้มันไม่ใช่เรื่องความลับในมุมของวิชาการหรือแม้แต่เราจะไปเรียนมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยที่สหรัฐหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะบางทีนะเขาก็จะให้ต้องมีคนเช่นไปโรงเรียนธุรกิจใช่ไหมก็จะให้นักธุรกิจเขียนจดหมายรับรองแล้วคนนี้โอเคนักเรียนคนนี้ดีนะแล้วผมรู้จักมาพ่อแม่อะไรเงี้ยก็ส่งไปมันก็เป็นปกติอยู่แล้วใช่อันนี้เรื่องปกติครับหมายถึงว่าปกติหมายถึงว่าในการมี letter of recommendation อันนี้คือเรื่องปกติในการไปศึกษาต่อต่างประเทศนะครับแล้วคิดว่าเคสนี้ก็ต้องมีหนังสือรับรองเหมือนกันก็ง่ายๆครับเปิดหนังสือรับรองมาว่าเป็นใครแล้วก็จบแล้วจะโต้ทำไมฮะอาจารย์มองถ้ามองลึกไปขนาดนั้นนะแล้วเขาจะมาคือเขารู้อยู่กับใจว่า letter of recommendation น่ะคือมาจากใครใช่ถ้ามันมาจากท่านพลเอกชวลิตจริงๆใช่ผมก็ไม่เห็นนะแต่หมายถึงว่าถ้ามันมาจริงๆแล้วเขารู้อยู่กับใจทำไมเขาถึงออกมาโต้ไทยกันคืออย่างนี้ครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าอันนี้เราต้องพูดถึงในฝ่ายไทยก่อนในณขณะนั้นเนี่ยในสมัยอดีตเนี่ยประเทศไทยกัมพูชาความสัมพันธ์เรายังดีอยู่การที่สมมติว่าประเทศไทยเราสนับสนุนนะครับให้ชาติอื่นสมมุติว่าในฐานะของประเทศในอาเซียนไม่อาจจะไม่ใช่แค่กัมพูชากับชาติไหนก็ตามเนี่ยในการที่จะเหมือนเขียนหนังสือรับรองให้อันนี้ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับเรื่องนี้อันนี้เราก็ต้องรับกันในภาพทั่วๆไปก่อนแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมประเด็นนี้มันถึงถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นครับเพราะมันเหมือนกับว่าถ้ากัมพูชาเนี่ยเขาก็รู้อยู่เต็มอกว่าในอดีตที่เขามีมาทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะการสนับสนุนจากไทยและคุณมาโจมตีไทยเนี่ยมันจะเหมาะสมไหมซึ่งถ้าสมมติว่าประเด็นนี้เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยทางคุณมาเน็ตเนี่ยก็เอามาพูดเลยก็ได้ว่าไม่จริงแล้วก็ระบุมาให้ชัดไม่ใช่เอาใบปริญญามาใบปริญญายังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วเรียนจบก็ต้องมีใบปริญญาออกมามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่มีใครเชื่อว่าคุณเรียนไม่จบใช่ครับการที่มีรูปถ่ายออกมาว่าไปเรียนไม่มีใครไม่มีใครสงสัยไม่มีใครสงสัยแต่คนสงสัยว่าในการที่คุณได้รับการรับรองได้รับการเลือกเข้าไปเรียนเนี่ยเพราะการสนับสนุนจากใครคุณก็ชี้แจงหลักฐานมาสิแค่นั้นเลยแค่นั้นแล้วก็จบครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากในการที่เราจะเหมือนเขียนหนังสือรับรองครับเวลาสมมติเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเวลาเขียนหนังสือรับรองให้นักศึกษาไปเรียนต่อก็ปกติครับเรื่องปกติมากครับก็แค่งัดออกมาใช่ครับก็ลองดูว่าถ้าสมมุติเกิดคุณมาเนตสามารถที่จะงัด letter of recommendation จากใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่พลเอกชวลิตเราก็รับฟังนะก็รับฟังแล้วก็ลองดูว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็ไปเช็คกับเวสต์พอยต์ว่าใช่หรือเปล่าหรือไม่ก็โทรหาอังเคิลจิ๋วอังเคิลจิ๋วท่านพลเอกชวลิตอังเคิลจิ๋วยังมีเลตเตอร์อยู่หรือเปล่าว่าตกลงได้เขียนให้หรือเปล่านะครับมันก็จะได้เนี่ยนี่คือท่านพลเอกชวลิตนะฮะปีนี้เท่าไหร่ฮะ94ท่าน94แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้เรื่องนี้จบไปแต่ผมขอเนี่ยไหนๆก็พูดถึงสหรัฐอเมริกาแล้วไปต่อกันนิดนึงครับพีทเฮดเซกเป็นรัฐมนตรีสงครามของสหรัฐนะฮะคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะฮะท่านก็ได้รับเชิญจากสถาบันยุทธศาสตร์ IISS ของอังกฤษนะครับเข้าร่วมประชุม Shangri-La Dialogue นะที่สิงคโปร์นะครั้งที่23นะครับคุณผู้ชมครับร่วมกับผู้นำและผู้แทนด้านความมั่นคงกว่า50ประเทศจำนวนกว่า550คนคุณผู้ชมครับโดยในช่วงหนึ่งของการประชุมนายพีทเฮดเซก
รัฐมนตรีกระทรวงสงครามของสหรัฐนะครับได้กล่าวปาฐกถาบนเวที และในช่วงของการถามคำถามอาจารย์ปณิธานครับได้รับเลือกให้ถามคำถามนายพีทเฮดเซกท่านถามว่าอะไรยังไงไปฟังบางช่วงบางตอนครับ From Thailand, Panitan Watan Yagopon, your mic is on. Thank you, Mr. Secretary, for your remarks. Very strong, loud, and super clear. In Thailand, I think Thai public opinion about the U.S. is not good, given the fact that we are one of the oldest allies and benefited a lot more from trade, surprisingly. On the other hand, public opinion about China is not that bad. Still very good, given the fact that the Chinese scammers are doing a lot of damages to Thai public and a lot of Chinese weapons on Thai-Cambodian borders. Under your leadership, what can you do about it? And if I may, what can Thailand do more about it, in your opinion? Thank you. There was a question on cybersecurity as well. I think what you've seen from our operations is how central we've made that capability, how important it is, how decisive it can be. And now that we're moving into the brave new world of AI and what it enables, I can't remember the last question. There was a question on Thailand, public, yeah. Yeah, I had a great meeting with, one of our oldest allies, almost 200 years, and I think played a very constructive role and is continuing to try to play a constructive role in how that conflict gets resolved. Had a great meeting yesterday with the Minister of Defense, and I think we found some public ways and some private ways that we can deepen our partnership meaningfully. So certainly very committed to that relationship. From นี่คือรัฐมนตรีสงครามของสหรัฐนะครับนายพีทเฮดเซกนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสำคัญในการไปถล่มอิหร่านนะฮะของสหรัฐอเมริกานะฮะคุณผู้ชมครับแต่อาจารย์ปณิธานถามแบบตรงไปตรงมานะผมสรุปคำถามของอาจารย์ผมฟัง 2-3 รอบนะพยายามที่จะจับใจความอาจารย์กำลังถามว่าเฮ้ยในฐานะที่สหรัฐกับไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรกันมา100 กว่าปีเกือบ200 ปีมาอย่างยาวนานถูกต้องไหมครับแต่ในภาพของคนไทยที่มองสหรัฐตอนนี้ลบเป็นภาพลบในทางกลับกันเวลาเรามองจีนถึงแม้ขนาดจีนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของสแกมเมอร์ใช่ไหมฮะเรื่องของพวกที่อยู่ call center อะไรพวกต่างๆนะที่มีทุนจีนเทาอะไรเนี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าคนไทยก็ยังไม่ได้มองลบมากเท่ากับมองสหรัฐโดยเฉพาะสถานการณ์ณตอนนี้นะครับอาจารย์ปณิธานก็เลยถามพีทเฮดเซกว่าคุณจะทำยังไงเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นคำตอบที่ได้อาจารย์ก็เป็นคำพูดมากมายแต่ความหมายไม่มีเลยก็เป็นสแตนดาร์ดของการเมืองผมฟังแล้วรู้สึกตอบเรื่องภาพพจน์ของสหรัฐในสายตาคนไทยแต่คำตอบก็คือผมได้พบปะพูดคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมของไทยนะพูดกันด้วยดีนะเป็นอะไรที่ constructive มากจบก็คือว่าสร้างสรรค์มากแล้วแค่นี้เลยก็คือแค่นี้แหละก็คือถามไม่ตรงคำตอบไม่ตรงคำถามอะไรก็ว่าไปแต่มันก็เป็นคำตอบสแตนดาร์ดของนักการเมืองที่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีก็อวยไปชมไปแล้วก็จบแค่นั้นแต่นัยยะของมันก็คือผมได้ฟังการตอบของพีทัสเซกก่อนหน้านี้นะครับเวลาเขาตอบนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็ตอบตรงประเด็นก็พูดถึงเรื่องภาษี 2% อะไรก็ว่าไปเวลาเขาตอบเรื่อง Cyber Security เขาก็ตอบค่อนข้างชัดเจนแต่พอมาตอบของคนไทยนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนเท่าไหร่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอาจารย์ปณิธานนั้นถามเรื่องอะไรอันนี้เราควรจะโกรธใครครับเหมือนเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราอะไรมากมายใช่หรือเปล่าจริงอย่าใช้คำว่าไม่ใส่ใจเลยเอาเป็นว่ามันก็แต่จากคำตอบถ้ามันทำให้เรารู้สึกตึกหวนใจไงมีความรู้สึกอย่างนั้นได้ครับจริงๆเนี่ยถ้าฟังจากคำถามอาจารย์ปณิธานเนี่ยถามหลายประเด็นมากซึ่งมันมีความซับซ้อนเหมือนกันพอสมควรนะจริงๆสหรัฐอเมริกาน่าจะต้องจำได้อย่างน้อยประเด็นพื้นฐานเช่นเรื่องภาษีเนี่ยคุณวิ่งอันแรกสุดเลยไม่สนใจใครภาษีประเทศไทยโดนหนักนะ10 กว่า%ใช่ไหมตอนแรกมีขึ้นไปแล้วลดราคาครึ่งให้ลงมาครึ่งนึงอีกแล้วก็หลายประเด็นใช่ไหมครับแล้วก็มันมีจริงผมว่ามันมีเรื่องสแกมเมอร์ใช่ไหมครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบในลักษณะที่ว่าจะลงรายละเอียดก็แค่พูดภาพกว้างๆแล้วก็พูดเกี่ยวกับประเทศไทยพลเมืองไทยก็ตอบในลักษณะว่าได้ไปพบกับรัฐมนตรีใช่ไหมกลาโหมใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีความร่วมมือที่สร้างสรรค์อะไรไม่รู้ซึ่งไม่มีรายละเอียดอะไรเลยครับอันนี้ผมคิดว่ามันก็มีประเด็นเหมือนกันที่ว่าประเทศไทยน่าจะต้องมองเห็นภาพแล้วแหละว่าเราควรจะต้องเหมือนกับดำเนินความสัมพันธ์ในรูปแบบใดกับทางสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงครับผมว่าในหลายๆครั้งจริงๆไม่ใช่แค่ครั้งนี้ในการตอบคำถามด้วยครับที่เราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาบางทีมันตอบข้อมูลบนฐานที่ได้ข้อมูลที่มันไม่รอบในทุกมิติ
นะครับเช่นก่อนหน้านี้เรื่องเหยียบทุ่นระเบิดแล้วบอกว่าเป็นระเบิดข้างถนนเงี้ยโหตอนนั้นเป็นอะไรที่คนไทยน่าจะโกรธมากตอนนี้เขามีการพูดมาก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับแล้วพอมาฟังรอบนี้อีกเนี่ยมันค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนมากๆครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จามนิธานพูดเนี่ยว่าจริงๆจีนเนี่ยเหมือนเขาจะไม่อะไรกับไทยแต่เขาก็ให้ความใกล้ชิดแล้วก็ให้ความร่วมมือกับไทยอยู่ค่อนข้างพอสมควรผมคิดว่าเรื่องของท่าทีต่างๆเราอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงแต่แน่นอนประเทศไทยเราบอกว่าเรามีความจำเป็นต้องไปเรื่องของการค้ากับสหรัฐอเมริกาต่อแต่จริงๆเราก็เจรจาการค้ากับทุกชาติไม่ใช่แค่กับสหรัฐอเมริกาผมคิดว่าเราก็ต้องเริ่มดูบทบาทว่าเราจะวางจุดของตัวเองกับสหรัฐอเมริกายังไงต่ออันนี้อาจจะเป็นอีกโจทย์ใหญ่ๆที่เราต้องคุยกันครับเราไม่ได้ปั้นแต่งเรื่องราวเนาะเราวิเคราะห์จากสิ่งที่อาจารย์ปณิธานถามแล้วสิ่งที่ได้รับคำตอบกลับมาว่าพีเทเซกตอบยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์ปณิธานถามมันก็ทำให้เราไปวิเคราะห์ต่อแล้วคิดเพิ่มเติมได้อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านวิเคราะห์มาสักครู่นี้นะคุณผู้ชมครับก็ลองดูอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้ช่วงสุดท้ายแล้วเป็นคำถามสุดท้ายแล้วอาจจะเหนื่อยแล้วคุณพีทอาจจะเหนื่อยเนาะหรือว่าอาจจะไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆกันนึกออกไหมฮะก็เป็นกว้างๆ200 ปีเขาแค่ไม่พูดกลับมาว่าออกประเทศไต้หวันเหรอก็บุญแล้วดีไหมใช่ไหมไทยแลนด์ไต้หวันประจำเนี่ยนะฮะนั่นก็อีกประเด็นนี้ก็จบไปแต่อย่างน้อยอาจารย์ปณิธานตัวแทนคนไทยไปถามแบบตรงไปตรงมาถามสหรัฐอเมริกานะฮะคุณผู้ชมครับต่อกันอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะมีคลิปหลุดออกมาคุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะมีหลักฐานหลุดออกมาจากฝั่งทหารกัมพูชาเองครับเป็นคลิปที่พวกเขาถ่ายรีวิวแหมยังพูดรีวิวนี่นะรีวิวฐานที่มั่นบนเนิน745ครับบริเวณน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็น1จุดยุทธศาสตร์นะครับที่ฝั่งไทยยังไม่สามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จเช่นเดียวกันที่น่าตกใจคือคุณผู้ชมดูฮะนี่ฮะคลิปร้อยตรีวรรณาทหารกัมพูชาครับเห็นไหมฮะด้านหลังเป็นถนนอะไรครับถนนคอนกรีตนะอาจารย์นี่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเลยเนี่ยคือถนนคอนกรีตนี้เอาไว้ขึ้นเนิน745ครับซึ่งมีความลาดชันสูงมากครับทหารกัมพูชามีการนำเครื่องจักรและรถไถขึ้นไปทำถนนซ่อมไหลทางกันอย่างจริงจังไปฟังคลิปครับឡើងលើរួយទៅងអជី2នាក់ឡើងរួយទៅតឡើងតែឯងហ្នឹងអត់តអ្នកគ្នានេះខ្ពស់ខ្លាំងនេះត្រឹមតំណទី1ហ្នឹងខ្ពស់ហ្នឹងឡើងរួយទេចុះដើរចំណោតខ្ពស់ពេកតោយើងចាំទៅធ្វើហើយឥឡូវជីឡើងទៅកន្លែងវិញนี่ฮะคุณผู้ชมน่ากังวลนะครับเพราะว่าจุดนี้เรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จได้นะอาจารย์ทั้งสองท่านคำถามอย่างนี้ครับหากเกิดมีการปะทะขึ้นในรอบที่3ถ้ามีจริงๆนะฮะไอ้ถนนเส้นนี้แหละจะกลายเป็นเส้นทางส่งอาวุธได้อย่างสะดวกสบายใช่หรือไม่น่ากังวลนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้อาจารย์ทั้งสองท่านวิเคราะห์เพิ่มเติมแต่ผมขออนุญาตครับมอบของให้ก่อนนะครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับอาจารย์โก้ครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma ครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับและยังมีประเด็น UNCLOS MOU 44ที่เรายกเลิกไป UNCLOS ที่ตอนนี้กัมพูชาวันนี้เองใช่ไหมฮะวันนี้ครับเพิ่งไปยื่นเลขาธิการ UN ครับกับประเทศไทยด้วยดำเนินการแล้วนะฮะ UNCLOS ที่มันเป็นผลประโยชน์ทางทะเลของเราด้วยนะครับการตีเส้นการตีอะไรก็แล้วแต่ไทยจะเสียเปรียบหรือเปล่าและ move ที่ UNCLOS ที่กัมพูชาไปยื่นต่อ UN เนี่ยเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบเดี๋ยวอาจารย์ธนภัทร
อาจารย์โก้เดี๋ยวมาวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับในประเด็นนั้นแต่ขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอ้วยอันโอสถนะฮะของดีครับยาน้ำแก้วในเขาคุยต่อกันที่นี่ครับผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้ที่ช้อปปี้ Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับนี่คือมอบให้อาจารย์นะฮะทั้ง2ท่านท่านละ1แพ็คนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับรสหนึ่งเสร็จปุ๊บเช้าต้องเจอนี่ฮะหรือบางคนเขากินตอนเย็นก็ได้นะนี่ฮะเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนมอบให้อาจารย์ทั้ง2ท่านด้วยนะครับท่านละ1 ซองครับอาจารย์ครับครับก็ขออนุญาตครับวางตรงนี้โอเคต่อกันที่เพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับแอปครับ Urinal ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าในห้องน้ำนะครับด้วยแอป Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ครับร้านไทย Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่คือแอปนะฮะของดีครับอันนี้มอบให้ทั้งอาจารย์ทั้ง2ท่านนะครับหอมทะลุถุงฮะทะลุเลยเหรอเรียนนี่ของดีครับโอ้โหทะลุมานี่เลยอ่ะนี่ใช่ไหมไทยดีเทอร์เจนต์สะดุ้งเลยอ่ะของคนไทยฮะของคนไทยครับแบรนด์ของคนไทย ขอบคุณครับ อาจารย์ครับเรียบร้อยคุณผู้ชมครับอีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงเดี๋ยวมาฟังอาจารย์วิเคราะห์ทั้ง2ท่านต่อนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะโครงการดีๆมาฝากผู้ประกอบการ SME นะฮะ SME ไทยครับโครงการไทยช่วยไทยขยายเวลารับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะครับก็คือพรุ่งนี้นะฮะ 2569 ครับสำหรับใครที่กำลังอยากขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยครับที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนะครับพิเศษสุดๆครับเพราะร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทเลยนะครับผู้ประกอบการท่านไหนมีของดีสินค้าเด็ดนะฮะอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 3 มิถุนายน 2569 ที่เว็บไซต์ thaichoythai.net รีบสมัครด่วนนะครับสิทธิ์มีจำกัดสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ GP 0% ตลอดทั้งโครงการเลยนะครับคูปองสนับสนุนเนี่ยสูงถึง 25,000 บาทคูปองส่วนลดจัดส่ง 5,000 บาทเลยนะครับลองเข้ามาแล้วครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคต่อครับอาจารย์ผมขอไปประเด็นนี้ก่อนที่จะไปเรื่องของอังคลอสสั้นๆนิดเดียวนะครับก็คือเนิน 745 อาจารย์คือกลายเป็นว่ามีถนนคอนกรีตเอาขึ้นมาอีกทีนึงฮะเขาทำถนนคอนกรีตขึ้นมาเลยเพื่อที่จะขึ้นเนินขึ้นไปจุดเนิน 745 ซึ่งอยู่บริเวณน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝั่งไทยยังไม่สามารถเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จนะฮะเท่ากับว่าถ้าเกิดการปะทะในรอบต่อไปคุณผู้ชมถ้าเกิดมีนะฮะถนนเส้นนี้จะกลายเป็นเส้นทางส่งอาวุธที่สะดวกสบายและเปรียบทางยุทธศาสตร์ทางยุทธวิธีได้เปรียบมากๆเลยนะครับใช่ไหมฮะอาจารย์อาจารย์ธนพัฒน์ถ้ามองคือน่ากลัวนะน่ากังวลนะอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อดีก่อนแล้วกันคืออย่างน้อยที่สุดพื้นที่ที่เรายังไม่สามารถเข้ายึดได้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าบรรยากาศในพื้นที่เป็นยังไงบ้างอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับ
ฝ่ายไทยในการที่จะดำเนินการว่าโอเคเราอาจจะต้องเผื่อประเด็นนี้ไว้เหมือนกันว่าถ้าเขามีการขนส่งอาวุธผ่านช่องทางตรงนี้มันอาจจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยเขาสามารถดำเนินการได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เราอาจจะต้องระวังนะครับว่าเราจะทำยังไงกับพื้นที่ดังกล่าวอันนี้ก็ต้องเป็นโจทย์กับทางฝ่ายความมั่นคงว่าจะพิจารณาตรงนี้ยังไงนะครับอันนี้อันแรกนะครับอันที่2ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมกับการที่จะเหมือนกับว่าดำเนินการตรงนี้แล้วมันอาจจะทำให้กัมพูชาขนอาวุธขึ้นไปได้มากขึ้นหรือง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับเพราะว่าก็ต้องบอกตรงว่าแม้ว่าปัจจุบันเราจะมีกฎหมายหลายเรื่องที่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้โดยตรงตกลงกันแล้วตกลงกันอีก2ฝ่าย3ฝ่ายมีคนเข้ามาคุยอะไรก็ตามนะครับเราก็จะเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยอันนี้ก็คือว่าคุณกำลังละเมิดอย่างต่อเนื่องนะอันนี้ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่ชี้แจงได้ต่อโลกเลยว่าการที่กัมพูชาอัดคลิปแบบนี้เนี่ยมันก็คือเป็นการดำเนินการฝ่ายเขาเองซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของเขาด้วยแต่ก็แน่นอนครับเราก็ต้องระวังไว้คลิปต่างๆที่เราเก็บหลักฐานที่เราเก็บมานะฮะมีคุณผู้ชมบางท่านถามเข้ามาเหมือนกันนะอาจารย์โก้อาจารย์ธนภัทรเขาบอกว่าเราเก็บมาตั้งนานเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ใช้ตกลงจะได้ใช้มันจะเป็นประโยชน์กับเราใช่ไหมอาจารย์โก้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหยิบมันขึ้นมาใช้เมื่อไหร่มันใช้ได้2เวทีนะครับพอถ้าสมมุติว่าเราไปถึงเวทีโลกเวทีเจรจาอย่างเป็นทางการหยิบมาใช้ตอนนั้นได้แต่ระหว่างนี้กับนั้นเราก็หยิบมาใช้ได้เหมือนกันถ้าสามารถเรารวมมาเป็นแพ็กเกจและก็มี narrative story เล่าเรื่องแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่กัมพูชากำลังทำอยู่เราเล่าเป็นภาษาไทยเราเล่าเป็นภาษาอังกฤษเป็นฝรั่งเศสเป็นทุกภาษาแล้วก็แพร่ออกไปทั่วโลกมันก็เป็นยุทธศาสตร์การสื่อสารอย่างหนึ่งที่จะชิงความชอบธรรมมาให้กับเราแต่ก็พูดไปเถอะได้แค่นี้ได้แค่พูดได้แค่พูดไม่มีคนทำเรานั่งอยู่ห้องแอร์เราได้แค่พูด เขาก็นั่งอยู่ห้องแอร์เหมือนกันแต่เขาไม่ทำเขาถึงมันเป็นใครอ่ะคนที่มีหน้าที่ที่จะทำก็คือฝ่ายการเมืองของเราชัดตรงประเด็นคุณผู้ชมครับแต่เขาอาจจะไม่ได้สื่อสารโดยใช้หลักฐานต่างๆเหล่านี้นะอาจารย์แต่เขาสื่อสารอีกแบบหนึ่งกล้องวงจรปิด24ชั่วโมงเพื่อให้เห็นแล้วว่าด่านเขาไม่ได้มีการขยับอาจารย์ประเด็นนี้นะนิดนึงฮะหลังจากมีกระแสข่าวอ้างว่ามีการเปิดด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วให้ชาวกัมพูชาข้ามไปข้ามมาเรียนในประเทศไทยล่าสุดกองกำลังบูรพาได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะฮะถ่ายทอดสดแบบ24ชั่วโมงเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าติดตามสถานการณ์ได้จริงอย่างต่อเนื่องนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมยืนยันว่าด่านชายแดนยังคงปิดนะฮะและเป็นไปตามมาตรการที่หน่วยงานด้านความมั่นคงกำหนดไว้ไม่มีการเปิดด่านตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดเนี่ยฮะคุณผู้ชมและเมื่อวานนี้เองนะครับคุณชาวเนตยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าจังหวัดสระแก้วนำทีมบุกตรวจด่านชายแดนสยบข่าวลือเปิดประตูรับนักเรียนกัมพูชายืนยันไม่เป็นความจริงพร้อมเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เผยแพร่เฟกซ์นิวส์นะฮะอันนี้อาจารย์กับการที่ทางรัฐต้องมานั่งไลฟ์ให้ประชาชนดูเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าปิดด่านจริงๆเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้างฮะคืออันหนึ่งที่มันสะท้อนชัดๆคือว่าคนไม่ไว้ใจเพราะคือถ้าเขาไว้ใจเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องการภาพอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้อันที่1อันที่2ก็คือว่าจริงๆน่าจะไปในพื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการปะทะต่อให้มันจะเป็นการปะทะแบบเบาก็ตามที่มันอาจจะไม่ได้ถึงกับได้รับบาดเจ็บเนี่ยอันนี้มันก็เป็นความเสียหายระดับพอสมควรนะครับจริงๆผมคิดว่าประเทศไทยอันหนึ่งที่ทำได้และสามารถทำได้เลยและทำได้ดีกว่ากัมพูชาถ้าเราจะทำแล้วกัมพูชาทำตามเราไม่ได้ด้วยคืออะไรไหมครับการเยียวยาคือการเยียวยาหมายถึงอะไรหมายความว่าทหารที่ลงไปในพื้นที่ชายแดนเนี่ยคุณอาจจะรัฐบาลอาจจะลองคิดดูครับว่าโอเคทหารที่เขาต้องจากครอบครัวมาเนี่ยเขาต้องไปรับใช้ชาตินะครับตรงบริเวณชายแดนหลายๆเดือนเนี่ยเราอาจจะช่วยเหลือเขาในแง่ของงบประมาณหรืออะไรก็ตามกับคนที่อยู่ที่บ้านดีไหมผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้มันได้เสียงด้วยอย่างน้อยที่สุดเรายังไม่ทำอะไรในกับกัมพูชากลับไปเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำได้เพราะว่าถ้าเราจะเห็นนะครับภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยกัมพูชาทหารเขาเสียชีวิตเขาจะไม่เก็บขอโทษนะครับศพของคนชาติตัวเองกลับไปเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการเยียวยาอย่าหวังจากฝั่งกัมพูชาที่เขาจะดำเนินการในการช่วยเหลือคนตัวเองแต่ประเทศไทยอย่างน้อยที่สุดณตอนนี้เราเห็นอยู่แล้วว่ามีทหารจำนวนมากนะครับไปปฏิบัติหน้าที่ตรงบริเวณชายแดนเราช่วยเหลือประชาชนที่เป็นเอาช่วยเหลือทหารของเราก่อนในครอบครัวที่เขาอาจจะไม่ได้เจอนะครับคนในครอบครัวคนสำคัญของครอบครัวเพราะต้องปฏิบัติหน้าที่ชายแดนนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงบริเวณชายแดนที่อาจจะตอนนี้ก็คงชินแล้วแต่ผมคิดว่าไม่ควรจะชินก็คือว่าอาชีพต่างๆที่เขาต้องทำอยู่เป็นประจำมันหายหมดอันนี้เรามีมาตรการในการเยียวยาอะไรเขาบ้างซึ่งจริงๆถ้าสมมติว่านะครับรัฐบาลมีนโยบายหรือมีมาตรการในลักษณะแบบนี้เพื่อคนชายแดนนะผมคิดว่าประชาชนไม่ต้านหรอกครับแล้วมันเป็นสิ่งดีด้วยที่เราจะช่วยเหลือกับคนที่ลงไปในพื้นที่ที่เป็นด่านหน้าแล้วเขาเหนื่อยมากๆครับ
น่าสนใจเรื่องของการเยียวยานะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้นิดนึงนะฮะเกี่ยวกับความคิดเห็นอาจารย์โก้มองไงเรื่องต้องมาไลฟ์24 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ในรายการของเราเองนะครับคุณกังฟูได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องคาสิโนที่อยู่บริเวณช่องสงำนะฮะบอกว่าอาจจะมีคนไทยหนุนหลังอยู่ล่าสุดนะฮะเมื่อวานนี้ท่านพลตรีวินไทยสุวารีท่านโฆษกกองทัพบกก็ได้กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลและข้อสังเกตเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณช่องสงำอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเกี่ยวกับการนำเงินทุนสีเทามาสนับสนุนการจัดหายุทโธปกรณ์หรือเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารกัมพูชานั้นในทางการข่าวสามารถเป็นไปได้ทุกกรณีแม้ว่าจะไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนก็ตามนะฮะนั่นหมายความว่าอะไรมันเป็นไปได้ฮะใช่ไหมไม่รู้นะที่ให้มันเป็นไปได้นะครับหรืออาจจะต้องมีกล้องวงจรปิดที่ช่องสงำแบบนี้อีก1ตัว24 ชั่วโมงให้ไลฟ์กับคล้ายๆเหมือนพื้นที่คลองบ้านคลองลึกหรือเปล่าอาจารย์ก็มองสองเหตุการณ์นี้ยังไงครับคือมันเป็นการบริหารความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างแปลกมากๆแปลกจริงๆยังไงปัญหาลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาก็ไปถ่ายแค่ตรงประตูชายแดนซึ่งแน่นอนตรงนั้นมันปิดถ้าเขาจะข้ามไปข้ามมาเขาไม่ข้ามตรงนั้นอยู่แล้วแล้วคุณไปถ่ายตรงนั้นทำไมไปถ่ายตรงนั้นเพื่ออะไรแล้วคุณมาประกาศว่าคุณเอาทีมลงไปตรวจดูแล้วและไม่มีการลักลอบไม่มีการอะไรทั้งนั้นขอโทษนะครับทีมนั้นเป็นทีมเดียวกับที่ไปตรวจพัทยา Walking Street แล้วก็พบว่าไม่มีเสาเพนีใช่หรือเปล่าคือปัญหาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามีการลักลอบหรืออะไรจริงๆนะเรานั่งอยู่ตรงนี้ในห้องแอร์เราไม่ได้รู้แต่คำถามก็คือประเด็นก็คือว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคนไทยไม่ใช่แค่เรานะในคอมเมนต์เต็มไปหมดทุกรายการเต็มไปหมดไม่มีความเชื่อมั่นไว้วางใจทั้งรัฐไทยและกองทัพไทยถามว่าเราผิดไหมถ้าไม่ไว้วางใจและไม่เชื่อมั่นเราไม่ผิดอย่างที่ผมพูดเมื่อประมาณ2 เบรกที่แล้วเพราะว่าไม่มีทางฝั่งการเมืองฝั่งรัฐไทยมาควบคุม narrative ควบคุมสถานการณ์ควบคุมการสื่อสารเพราะฉะนั้นไม่มีใครมาควบคุมบทสนทนากับเราไม่เล่าสู่กับเราอย่างตรงไปตรงมาอย่างครบวงจรเราก็ไม่มีความไว้วางใจสิ1 2ก็คือว่าสิ่งอื่นๆที่อาจจะไม่เกี่ยวกับชายแดนโดยตรงหรือเกี่ยวโดยตรงมันทำให้เราหมดความเชื่อมั่นแค่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วกว่าครึ่งรัฐสภาช่วยกันอุ้มสสคนหนึ่งไม่ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแค่นั้นแล้วเราจะให้เราไปเชื่อเรื่องชายแดนได้ยังไงรัฐมนตรีแต่ละคนที่มีอำนาจแต่ละอย่างคนหนึ่งก็ผลประโยชน์ทับซ้อนกันที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันอีกคนนึงก็บอกว่าไม่มีใครรู้เรื่อง AI passport ผมรู้ผมจะอธิบายให้ฟังและอธิบายเนี่ยผิดหมดคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันสะสมเครดิตของมันสะสมความไม่มีเครดิตพอมาถึงเรื่องชายแดนที่เกิดขึ้นเช้านี้หรือณบัดนาวณตอนนี้ประชาชนก็จะไม่เชื่อมั่นจะไม่ไว้วางใจคนที่ออกมาพูดเรื่องต่างๆนานาเพราะเราไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความไว้วางใจกับรัฐบาลไทยและกองทัพไทยณตอนนี้เพราะฉะนั้นภารกิจที่หนักที่สุดที่สำคัญที่สุดของฝั่งรัฐบาลก็คือคุณจะหาใครทีมไหนมาแก้วิกฤตการสื่อสารณตรงนี้เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะโน้มน้าวให้ประชาชนนั้นเชื่อคล้อยตามได้คุณจะประสบปัญหาในการบริหารประเทศอย่างมากถึงแม้ว่าคุณจะมีเสียงข้างมากในสภาล่างถึงแม้ว่าคุณจะคุมสภาบนถึงแม้ว่าจะเป็นระบอบสีน้ำเงินระบอบอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำให้ประชาชนเชื่อไม่ได้คุณบริหารประเทศนี้ไม่ได้ตรงแรง อาจารย์ธนภัทรไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคุณชอบปัดให้ผมดูแรงไม่ก็ตรงอ่ะก็จริงอ่ะก็เราจะยังไงอ่ะแล้วเราจะมีความเชื่อมั่นได้ตรงไหนยังไงอ่ะใช่ไหมครับผมก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องชาวทหารที่อยู่ตรงนั้นน่ะที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะผมว่าเขาอยู่ด้วยความอดทนอดกลั้นแล้วเท่าที่ผมก็มีข้อมูลจริงๆเราก็มีข้อมูลหลายด้านเนาะเราก็ได้ยินมาเหมือนกันบอกว่าเขาก็ไม่ไหวนะบางคนเขาก็ไม่อยากอยู่อ่ะเขาทำไมเป็นอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่อยากอยู่หมายถึงระดับปฏิบัติการเนาะไม่ได้พูดถึงระดับที่เป็นสั่งการเพราะสั่งการเขาก็อย่างที่บอกอะอย่างที่อาจารย์โก้พูดถูกอะพวกเราก็นั่งอยู่ในห้องแอร์นึกออกป่ะมันคนละฟีลลิ่งกับคนที่อยู่หน้างานจริงๆที่จะต้องแบบแบกปืนแล้วจะต้องฟังกัมพูชามาตะโกนใส่หูหรือยั่วยุทุกวันมันคนละอย่างกันถูกต้องไหมอาจารย์คราวนี้อีกประเด็นเดียวสั้นๆ unclose หน่อยโอเคครับอาจารย์อธิบายตรงนี้ให้พวกเราฟังหน่อยพอ MOU 44ถูกยกเลิกไปถูกต้องไหมฮะเข้าสู่กระบวนการใช้ unclose อาจารย์อธิบายแบบง่ายๆให้พวกเราได้เข้าใจหน่อยครับว่า1มันคืออะไรยังไงสั้นๆ2แล้วกัมพูชาไปยื่นแล้วถูกต้องไหมครับแล้ว3เราเสียเปรียบไหมโอเคผมอธิบายให้เห็นภาพแบบนี้แล้วกันประเด็นเรื่อง MOU เนี่ยก่อนหน้านี้เรามี MOU 2 ฉบับคือ43 44 43คือทางบก44คือทางทะเลบวกเรื่องทรัพยากร
นะครับปิโตรเลียมต่างๆ ที่อยู่ใน 44 ทีนี้คุยกันก็คือบอกว่าใน 44 เนี่ยมันคุยกันมา 25 ปี ใน 25 ปีเนี่ยเราคุยกันทั้งหมด 5 รอบ 5 รอบคุยทางการ2 ครั้งนะครับแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลอนุทินก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อมันคุยกันไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ต้องคุยภายใต้กรอบนี้ก็ยกเลิกแล้วก็มีการดำเนินการภายใต้กระบวนการของประเทศไทยในการที่จะขอยกเลิกแจ้งยื่นไปทางกัมพูชาว่าเราจะยกเลิกนะครับกัมพูชาก็บอกว่าทางคุณมาเนตออกมาโพสต์นะครับในวันที่ 5 พฤษภาคมนะเดือนที่แล้วเองครับก็บอกว่าถ้างั้นถ้าจะยกเลิกฉันไปใช้อันคลอสนะครับอันคลอสคืออะไรอันคลอสคืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลพูดถึงเรื่องเขตแดนทางทะเลการแบ่งว่าตรงไหนเป็นอธิปไตยของไทยตรงไหนทำอะไรได้บ้างในทะเลมันก็มีหลายแบบนะครับก็มีทะเลตั้งแต่ที่อยู่ติดทะเลอาณาเขตเขตต่อเนื่องเขตเศรษฐกิจเฉพาะนะครับก็คือทำเรื่องเกี่ยวข้องกับการจับทำประมงต่างๆไหลทวีปก็คือตรงบริเวณจากน้ำที่เป็นดินลาดลงไปนะครับเอาเป็นว่าหลักการทั่วไปซึ่งแต่ละเขตก็จะมีพื้นที่ที่ไม่เท่ากันไทยเนี่ยเข้าเป็นภาคีอย่างสมบูรณ์ก็คือเข้าเป็นสมาชิกสมบูรณ์เนี่ยเป็น10 ปีแล้วกัมพูชาเพิ่งเข้าเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับทีนี้เนี่ยมันเป็นกรอบที่ทั้งไทยกัมพูชาเข้าร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาก็บอกว่าโอเคถ้าไทยจะไม่ใช้ MOU 44นะครับก็ไปใช้อันคลอสซะซึ่งอันคลอสเนี่ยตอนที่ประเทศไทยเราตัดสินใจเข้าเป็นภาคีอันนึงที่เรากังวลและเราตัดสินใจที่จะปฏิเสธตั้งแต่แรกคือกลไกทางการศาลแน่นอนเราจะไม่ไปศาลอันคลอสแม้ว่าเราจะเป็นสมาชิกของอันคลอสเราจะไม่ถูกบังคับให้ขึ้นศาลเพราะเราบอกว่าเราจะไม่ขึ้นนะครับอันคลอสคุยเรื่องอะไรก็คุยเรื่องการแบ่งเขตทางทะเลที่ว่านะครับซึ่งก็รวมถึงบริเวณไหลทวีปการอาจจะมีเลื่อยไปถึงการแบ่งปันทรัพยากรที่มันอยู่ใต้ดินใต้น้ำวิธีหนึ่งซึ่งก็คือรวมถึงพวกปิโตรเลียมต่างๆนะครับคุยกันไปคุยกันมานะครับกัมพูชาเขาบอกว่าถ้าสมมติมันมีข้อบทอยู่ข้อบทหนึ่งครับภายใต้อันคลอสเขาเขียนบอกแบบนี้ถ้ารัฐบอกว่าจะไม่ใช้กระบวนการระงับข้อพิพาททางศาลคุณจะต้องไปกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งถ้าสมมติตกลงกันไม่ได้คือเขาเรียกว่าการประนอมภาคบังคับก็คือพูดง่ายๆว่าขอบังคับให้ไปใช้กระบวนการประนอมนะครับกระบวนการประนอมคืออะไรซึ่งกัมพูชาเพิ่งเริ่มเมื่อตอนบ่ายนี้เองครับคุณมาเนตเพิ่งประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับว่าเขาจะเริ่มกระบวนการประนอมภาคบังคับโดยที่จะบังคับให้ประเทศไทยเข้าสู่กระบวนการคุยกันเรื่องของเขตแดนทางทะเลทีนี้เหตุผลที่เขาจะคุยอะไรกันบ้างนะครับคือกลไกนี้มันจะตั้งขึ้นมาแบบนี้ก่อนว่าทางกัมพูชาเขาจะตั้งเขาเรียกว่าคณะกรรมาธิการขึ้นมาเนี่ย2 คนนะครับก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายทะเลว่ากันไปเชี่ยวเอ็กซ์เพรสด้านกฎหมายระหว่างประเทศหลังจากนั้นไทยจะตั้ง2 คนแล้ว4 คนเนี่ยมารวมกันตั้งอีกคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนที่5รวมกันแล้วได้คณะกรรมาธิการทั้งหมด5 คนคนนึงเป็นคนชาติอะไรครับก็ชาติอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการตกลงของทั้ง4 คนแต่ละชาติมีสิทธิ์ตั้งคนชาติตัวเองได้1 คนครับอันนี้ก็คือแล้วแต่กัมพูชาจะตั้งใครไทยตั้งใครนะครับกระบวนการนี้บังคับให้ทั้งไทยและกัมพูชาเข้าสู่กระบวนการแล้วหลังจากนั้นกรรมการก็จะมีการประชุมกันแล้วก็จะเชิญไทยมาทีกัมพูชามาทีนะครับแล้วก็ให้ความเห็นแล้วกรรมาธิการประนอมภาคบังคับก็จะทำรีพอร์ตขึ้นมาฉบับหนึ่งเป็นรายงานภายในเวลา12 เดือนจบทีนี้ขีดเส้นใต้ตัวโตๆเลยครับว่ากระบวนการนี้ไม่ได้บังคับว่าจะต้องปฏิบัติตามคือเขาบังคับให้คุยแต่เขาไม่ได้บังคับว่าถ้าผลออกมาตามนี้คุณต้องทำตามอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการคือเหมือนกับว่าเป็นเวทีในการเร่งรัดให้2 ชาติเข้ามาคุยกันบางทีก็เบื่อ UN เหมือนกันนะใช่เร่งรัดเราคุยกันเรื่อยๆคุยกันพอมีบทสรุปมาก็ไม่ต้องบังคับใช้ไม่ต้องบังคับใช้แต่ในระหว่างทางไทยกับกัมพูชาสามารถคุยทวิภาคีได้ตลอดอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการตั้งแต่มีการกระบวนการนี้ตั้งมามีเคสเดียวในโลกนี้ครับก็คือติมอร์เลสเต้กับออสเตรเลียไทยกับกัมพูชาจะเป็นเคสที่2ของโลกแล้วมันจะจบยังไงถ้าสมมุติเกิดหาข้อสรุปไม่ได้ใช่ไหมครับก็คุยกันต่อไปเรื่อยๆคือท้ายที่สุดกระบวนการนี้มันก็กลับมาที่ทวิภาคีอยู่ดีก็คือไทยกัมพูชาจะตกลงยังไงกันซึ่งมันถูกต้องเพราะว่าเรื่องนี้มันคืออธิปไตยของ2 ชาติเราจะไปให้ชาติที่3ที่4ที่5เข้ามามีส่วนร่วมในการเจรจาเรื่องอธิปไตยของทั้ง2 ชาตินี่มันไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่ว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็จะเหนื่อยขึ้นในการที่ต้องมาเร่งรัดกระบวนการในการคุยเรื่องทะเลต่อและถ้าดูจากสภาพการผมว่าทะเลน่าจะเสร็จก่อนบกเพราะว่าบกเนี่ยยังยั่วยุกันอยู่เลยมันจะไปคุยอะไรกันได้ครับณตอนนี้แต่ทะเลคุยง่ายกว่าทะเลก็คุยไม่ง่ายครับแต่ว่ามันมีกระบวนการกรอบเวลาบังคับให้คุยโอเคมันมีกรอบเวลาที่จะทำให้มันต้องจบให้อยู่ในกรอบใช่ครับซึ่งทางบกก็ไปเรื่อยๆก็เขาจะยังไงนั่นแหละครับเดี๋ยวทรัมป์กับอิหร่านคุยกันจบได้ก่อนเรานี่คือเศร้านะโอเคเนี่ยอันนี้คือทางทะเลครับแสดงว่าไม่ได้บอกว่าเราเสียเปรียบหรือได้เปรียบอะไรไม่ใช่ไม่มีครับต้องไปคุยกันต่อครับโอเคคุณผู้ชม ให้เห็นสถานการณ์
ณปัจจุบันว่าเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมทุกนาทีเดี๋ยวเนี่ยไม่รู้ว่าจบรายการไปเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์อะไรอีกหรือเปล่าครั้งที่แล้วเนี่ย2 ครั้งแล้วนะพอจบรายการไปเสร็จปุ๊บมีเลยยิงจบเลยปุ๊บมีเลยยิงยั่วยุอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากรายการนะครับแต่วันนี้คุณผู้ชมได้อัปเดตกับทุกประเด็นสำคัญเกี่ยวกับไทยกัมพูชาให้คุณผู้ชมได้เห็นรวมถึงอังคลอสนะที่อาจารย์ธนพัฒน์ได้อธิบายให้พวกเราได้ฟังกันแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง2 ท่านมากๆนะครับมีขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนไหมหรือขาดอะไรไหมคุณโบไม่มีเนาะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง2 ท่านมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะฮะทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาคุณบีไลท์โลโก้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่โดเนทเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ